ศูนย์ขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ
สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่จะถกกันต่อแน่นอนก็ยังคงติดตามนะการทำงานของกกต.นะคุณผู้ชมครับเมื่อไม่นานมานี้ประมาณสักช่วงบ่ายๆนี้แหละครับก็มีการออกมาแถลงข่าวโดยกกต.นะครับตอบปัญหาตอบคำถามผู้สื่อข่าวกรณีของบาร์โค้ดและ QR Code คุณผู้ชมครับกลายเป็นประเด็นใหญ่มากๆสำหรับประเทศไทยณวันนี้เพราะหลายคนก็สงสัยเหลือเกินนะครับว่าบาร์โค้ดที่มันอยู่ในใบเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะรวมถึงสีชมพูนะครับแบบเขตกับบัญชีรายชื่อนะครับไอ้บาร์โค้ดนี้มีไว้ทำไมไปมามีการทดสอบกันนะครับสุดท้ายสุดเนี่ยไอ้บาร์โค้ดนี่มันสามารถที่จะย้อนแทร็กกลับไปถึงต้นขั้วได้ต้นขั้วของการที่เวลาคุณจะไปเลือกตั้งใช่ไหมฮะก็ต้องเซ็นชื่อเขียนลำดับแล้วก็เอาใบนั้นมาถ้ามันย้อนกลับไปถึงตรงนั้นได้นั่นหมายความว่ามันสามารถย้อนกลับไปได้ว่าคุณเลือกใครสิครับผมเลือกใครเขาก็รู้หมดแม้แต่แขกรับเชิญของผมทั้ง3ท่านถ้าไปเลือกตั้งเสร็จปุ๊บก็สามารถย้อนกลับไปได้สิครับไปรู้ว่าเขาเลือกใครแล้วแบบนี้มันถือว่าเป็นความลับหรือเปล่าฮะสำหรับการเลือกตั้งเอาแหละกกต.เองก็มีการอธิบายนะครับก็ยอมรับแล้วครับว่าสามารถที่จะย้อนกลับไปได้แต่ยืนยันนะฮะว่าการเลือกตั้งยังเป็นความลับอยู่นี่คือประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดณตอนนี้เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะฮะคุณผู้ชมครับแต่มีประเด็นหนึ่งที่ค้างคาใจแล้วก็อยากจะเคลียร์กันจริงๆเลยนะครับก็คือประเด็นของคุณแก้วตานะที่มีการออกมาโพสต์และมีการพูดถึงคุณเท้งนะก็คือหัวหน้าพรรคประชาชนนี่นะครับว่าจริงๆไม่ได้เก่งอะไรหรอกไร้ความสามารถคราวนี้เมื่อเกิดคำถามเมื่อวานนี้คุณท็อปและคุณเต้จากพรรคประชาชนก็ออกมารายการแล้วบอกว่าจริงๆคุณเท้งเป็นคนน่ารักมากนะแล้วเก่งด้วยแต่ในสายตาของคุณแก้วตาบอกว่าก็ไม่ได้เก่งนะตกลงมันคือยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะฮะวันนี้เลยขอแนะนำก่อนสุภาพสตรีนะครับ Ladies First นะฮะขอต้อนรับนะครับอดีตสสกทมพรรคประชาชนนะครับคุณทิศนาจุนวันหรือว่าคุณแก้วตาครับสวัสดีครับคุณตาสวัสดีค่ะส่วนเดี๋ยวผมคนนั้นจะอยากพูดแล้วใช่ไหมอยากพูดเลยไม่เดี๋ยวเอายังไงโอเคเดี๋ยวผมแนะนำแขกรับเชิญของผมอีก2ท่านนะครับท่านนี้ทนายอั๋นบุรีรัมย์เป็นทนายความซึ่งวันนี้ไปยื่นเรื่องนะฮะไปยื่นเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินครับเพื่อให้ตรวจสอบเรื่องของบาร์โค้ดนะฮะแล้วก็ตรวจสอบเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ที่มีความไม่ชอบมาพากลนะครับขอต้อนรับนะครับคุณพัทรพงศ์สุภักษรนะฮะทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับสวัสดีครับทนายอั๋นครับและแน่นอนแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนะครับก็ผู้ซึ่งเคยผ่านปี 49 มานะที่เลือกตั้งมันโมฆะไปนะครับคุณผู้ชมครับการเลือกตั้งครั้งนี้ปี 69 มันจะซ้ำรอยในปีนั้นหรือเปล่านะครับขอต้อนรับคุณจตุพร พรหมพันธ์ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณแก้วตาให้ความเป็นธรรมกับคุณแน่นอนวันนี้นะครับเพราะเมื่อวานเนี้ยคุณท็อปกับคุณเต้มาออกรายการเนาะเขาก็ยืนยันบอกว่าคุณเท้งเนี่ยเป็นคนเก่งนะแล้วก็จริงๆคนกิจหรือว่าอะไรคะคุณเต้ทวิวงศ์จากสสอยุธยาใช่ก็ออกมายืนยันอย่างงั้นเดี๋ยวเราคงได้เปิดโอกาสแล้วถามคุณแก้วตานะครับว่าทำไมถึงโพสต์แรงขนาดนี้แล้วก็บอกว่าให้คุณเท้งลาออกจากการเป็นผู้นำซะด้วยนะฮะมีข้อมูลอะไรที่เราไม่ทราบหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ได้ทราบกันนะครับแต่ผมขอไปประเด็นร้อนแรงที่สุดณตอนนี้ก่อนครับคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องของบาร์โค้ดที่มันอยู่ในใบเลือกตั้งฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนะฮะอันนี้ยกเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับต้องขอบคุณนะฮะนี่เป็นท่านแรกนะฮะที่มีการโพสต์แบบนี้นะใบนี้อันนี้คุณหน้าคุณตาดีเนาะแบบนี้นะฮะคุณธัญรัตน์คุณธนรัตน์นะฮะขอบคุณนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยเป็นคนแรกๆที่โพสต์ออกมาแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าจริงๆข้างล่างเนี่ยมันมีบาร์โค้ดอยู่คุณตู่นายอั๋นบาร์โค้ดเนี่ยหลายเขาสงสัยว่าไอ้บาร์โค้ดนี่มันคืออะไรก็ลองไปสแกนดูปรากฏว่าที่ต้นขั้วตรงนี้นะคุณผู้ชมครับมันมีเลขอยู่นะเล่มที่เท่าไหร่แล้วเลขที่เท่าไหร่เนาะปรากฏว่าสแกนบาร์โค้ดเลขมันตรงกันฮะคุณผู้ชมมันตรงกับด้านบนกับต้นขั้วมันนั่นหมายความว่าเวลาคุณผู้ชมไปเอาบัตรเนี้ยเลือกตั้งใช่ไหมคุณต้องเขียนลำดับคุณเท่าไหร่ใช่ไหมคุณก็เขียนไปแล้วคุณก็เซ็นชื่อพอเซ็นชื่อไปเสร็จปุ๊บเขาก็เอาบัตรเนี้ยฉีกปุ๊บแล้วคุณก็ไปลงคะแนนแต่ถ้าสแกน QR code ไอ้บาร์โค้ดเนี่ยมันสามารถที่จะบ่งบอกถึงเลขตรงเป๊ะกับต้นขั้วของคุณแล้วมันเป็นเลขที่ไม่ซ้ำกันด้วยนะฮะเป็น running number มันไม่ได้ซ้ำกันนะครับคุณผู้ชมนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณแก้วตาไปก็เป็นเฉพาะเจาะจงใบนั้นที่คุณฉีกไปก็เป็นเบอร์ของคุณขึ้นมาเช่นเดียวกันพี่ตู่ทนายอั๋นผมนั่นหมายความว่าสามารถที่จะย้อนกลับไปได้นะครับว่าแต่ละคน
เลือกพรรคอะไรเลือกสีอะไรอะไรก็แล้วแต่เลือกอะไร แล้วแบบนี้สิครับคุณผู้ชม มันถือว่าเป็นความลับหรือเปล่าในการเลือกตั้งเอาผู้ข้ามบอดในวงการการเมืองก่อนคุณตู่ คือผมเนี่ยนะครับในฐานะที่เคยลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ฮะ แล้วก็โมฆะ2 รอบนะครับ แล้วก็ได้ไม่โมฆะนี่2 รอบ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับถ้ายึดแนวทางการเลือกตั้งปี 2549 ครับ วันที่ 2 เมษายนเนี่ย ครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งชุดของพลตำรวจเอกวาสนาเนี่ย ครับ ก็ไปดูงานต่างประเทศ แล้วก็ไปเห็นว่าในบางประเทศนี่หันหลังออก แล้วก็มีกลับมามีหลักคิดว่า ถ้าหันหน้าออกเดี๋ยวจะไปสบตากับหัวคะแนนผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ อ๋อ ได้ไปทดสอบการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ที่อบจจังหวัดลำปางมาแล้ว1 จังหวัดไม่มีปัญหา ฮะ ทีนี้พอวันเลือกตั้ง 2 เมษาเนี่ยพอหันหลังออกใช่ไหมผู้สื่อข่าวและช่างภาพเนี่ยใช้กล้องซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็เห็นว่าขณะที่กาเนี่ยกาเบอร์อะไรนะครับ ภาพอันเนี้ยเพียงความจริงเนี่ยนะครับไม่เพียงไม่กี่ภาพเท่านั้น ฮะ ก็มีการร้องเรื่องนี้นะครับใช้ช่องทางผู้ตรวจการไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่เป็นความลับ จึงชี้ให้เป็นการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะซึ่งเนี่ยนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยกกตก็ประกาศรับรองนะครับสสไปรายงานตัวกับกกตได้รับใบจากกกตไปรายงานตัวต่อสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้รับบัตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าศาลนูนชี้โครมว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะเขาเรียกว่าเป็นผู้แทนแดดเดียวคือแป๊บเดียวเลยนะครับ ผู้แทนแดดเดียว เหมือนกับปลาเลยเหมือนกับปลาดินเลย แดดเดียว ทีนี้เนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็ประกาศพระราชกฤษฎีกาจัดการเลือกตั้งใหม่ แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับก็คือไปสมัครใหม่นะแต่ว่าที่ไม่สำเร็จ เพราะเกิดรัฐประหาร 19 กันยายน ปี 49 ครับ ปี 57 เนี่ยนะครับความจริงเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าจะต้องจัดการเลือกตั้งพร้อมกันทั้งประเทศ วันนั้นมีการชุมนุมไม่มีนะครับและก็ขณะเดียวกันเนี่ยมี 28 เขตไม่สามารถรับสมัครรับเลือกตั้งได้เป็นปัญหา บัตรเลือกตั้งก็ไม่สามารถเอาได้เพราะส่งไปทางไปรษณีย์ ครับ นะครับภาคใต้ 3 จังหวัดถูกปิดล้อมหมด ความจริงนั้นเนี่ยนะครับต้องยุตินะครับการเลือกตั้ง แต่ว่าก็ดึงดันทั้งกกตและรัฐบาลนะครับท้ายที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัย2 ขยักนะครับขยักแรกพอเลือกตั้งเป็นปัญหาบอกกกตไปคุยกับรัฐบาล ครับ ต่อมานะครับก็ชี้โครมเข้าให้ว่า การจัดการเลือกตั้งไม่พร้อมกันทั่วราชอาณาจักรภายในวันเดียวนั้นเนี่ยทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ครับ นะครับ หลังจากนั้นก็จะจัดการเลือกตั้งใหม่ แล้วก็ไปตายก็คือถูกรัฐประหารดังนั้นเนี่ยครับการเลือกตั้งที่โมฆะกับการรัฐประหารจะเป็นของคู่กันนะครับทีนี้พอมาถึงกรณีนี้อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย กระดาษกับ จริงอยู่นะครับว่าเอกสารในกกตเก็บนะครับไม่ว่าต้นขั้วบัตร โอเค ก็ถามว่าเนี่ยครับในการไปใช้สิทธิ์หันหลังออกเนี่ยนะครับถ้าไม่มีกล้องซูมเข้าไปก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหม ฮะ ทีนี้พอกล้องเข้าไปซูม ไม่มีการดำเนินความจริงต้องดำเนินคดีไอ้คนที่ซูมกล้อง แต่ปรากฏว่านะครับณขณะนั้นเอาภาพ ซึ่งพอปรากฏมาแล้วมันไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไป ครับ นะครับทำให้การเลือกตั้งมันเป็นโมฆะซึ่งนี่นะครับมาครั้งนี้เนี่ย ครับ คือถ้านี่นะครับถ้าย้อนเข้าไปว่าถ้าเข้าไปดูบัตรนะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่ว่ากกตหรือใครเนี่ย ครับ ไปเห็น1 ใบอ่ะเอาสมมติเราไปเห็น1 ใบเข้ามา มันเป็นความลับต่อไปไหมเพราะว่า2-3 รูปปี 49 เองอ่ะก็ทำให้การโมฆะ ได้ ทั้งประเทศ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคุณผู้ชมครับ อย่างนี้ก่อนที่ผมจะไปทนายอ่านแล้วก็ไปที่คุณแก้วตานะกกตแถลงครับเมื่อบ่าย 2นี่คือล่าสุดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับจริงๆแถลงยาวนะฮะแล้วก็ทีมงานสรุปมาแบบนี้นะครับวันนี้กกตออกมายอมรับตามข้อสังเกตของประชาชนและสื่อมวลชนและทนายอันบอกว่าไอ้บาร์โค้ดเนี่ยบนบัตรสีชมพูซึ่งบัตรสีชมพูมีทั้งบาร์โค้ดและ QR โค้ดส่วนบัตรสีเขียวที่เป็นเลือกตั้งเขตนะครับมีแค่บาร์โค้ดนะครับอย่างนี้ฮะสามารถสแกนและตรวจสอบย้อนหลังกลับไปถึงต้นขั้วบัตรเลือกตั้งได้จริงกกตแถลงแบบนี้นะฮะนั่นหมายความว่าสามารถที่จะ backtrack ได้นะฮะย้อนกลับไปถึงต้นขั้วได้จริงซึ่งที่ต้นขั้วนั้นจะมีลำดับที่และชื่อของผู้ใช้สิทธิ์ระบุอยู่อย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมเปิดรายการไปเมื่อสักครู่นี้อันนี้ตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะต้องใส่ลำดับที่ของเราถูกต้องไหมฮะลำดับที่เท่าไหร่ตามที่เราบัตรชื่อเราอยู่ในทะเบียนบ้านใช่ไหมแล้วเขาก็จะมาวางลำดับอ่ะเราต้องเขียนลำดับแล้วก็เซ็นชื่อแล้วก็ใบนั้นไปเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะ
ย้อนกลับไปได้ อันนี้คือยอมรับแล้วจบแล้วกกตคือยอมรับว่ามันไปถึงจริงนะโอเคแต่ท่านบอกว่าแม้จะสแกนย้อนกลับไปถึงตัวตนคนที่ลงคะแนนได้แต่ทางกกตยืนยันว่ากระบวนการทั้งหมดยังถือว่าเป็นการลงคะแนนโดยลับและไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญตามมาตรา 85 และ 93 ซึ่งทนายอันไปยื่นข้อนี้ถูกต้องไหมเดี๋ยวให้ทนายอธิบายโดยรหัสเหล่านี้ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อใช้ในระบบปิดของกกตเท่านั้นเพื่อใช้ในการป้องกันบัตรผีบัตรปลอมหรือตรวจสอบกรณีเกิดข้อพิพาทเรื่องบัตรเขย่งและไม่ได้มีไว้เพื่อให้พรรคการเมืองหรือหัวคะแนนนำไปใช้เช็คว่าใครกาให้ใครสรุปง่ายๆคุณผู้ชมครับก็คือกกตก็บอกเอาแหละสแกนได้แหละย้อนกลับไปดูได้แหละว่าตกลงมันไปถึงต้นขั้วได้แต่ประชาชนคนทั่วไปทนายอันพี่ตู่คุณแก้วตาเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลนี้ได้หรอกเพราะเขาแยกไว้เรียบร้อยแล้วแม้แต่กกตเองก็ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลนี้ได้นะเพราะมันแยกกันหมดแล้วต้นขั้วมันแยกไปอีกที่นึงแล้วไอ้ผู้ที่ลงบัตรมันก็รวมกันสุดท้ายมันไม่สามารถที่จะหาได้ว่าตกลงใครเลือกใครทนายอันคิดยังไงเนี่ยนี่คืออันนี้ให้ความเป็นธรรมกับกกตแถลงแบบนี้นะครับหลักการความลับเนี่ยนะครับการเลือกตั้งจะต้องเป็นโดยลับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมาตรา 85 ผมอธิบายแบบนี้ว่าคำว่าความลับเนี่ยอย่างที่พี่ตู่ได้เรียนไปว่าศาลไทยประวัติศาสตร์การเลือกตั้งไทยเนี่ยมันก็เคยมีปัดชี้วินิจฉัยชี้ขาดประเด็นนี้มา1 ครั้งปี 49 ก็คือหันหลังหันหน้าเนี่ยนะทีนี้หลักการผมเชื่อว่าทั่วโลกเขายึดหลักว่าไม่ควรจะต้องมีผู้ใดรู้ว่าอีกคนเลือกใครหลักการคือห้ามเปิดช่องให้ทำอย่างนั้นได้คำถามผมก็คือว่าถ้ามีใครจะไปลงถ้ามีใครอยากจะรู้สมมุติมีอำนาจกกตมีอำนาจถูกไหมฮะไปเอาต้นขั้วมาสแกนแบ็คแทร็กแล้วก็มันก็มีการไปให้เซ็นชื่อไปดูลำดับรู้ไหมครับว่าเป็นทนายอันบุรีรัมย์รู้ไหมครับว่าเป็นพี่ตู่รู้ครับแค่เปิดช่องว่าหลักการแบบนี้มันทำไม่ได้มันก็จบแล้วครับไม่จำเป็นละว่าจะต้องมีการไปดูจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับผลอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้นตอนจะต้องมีผลอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณบอกว่าหลักการคือเอาดูหลักการก่อน ครับ ว่ามันเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหมว่ามันสามารถที่จะ track ได้ถ้ามันสามารถ track ได้ก็คือจบแล้วไม่ต้องมาบอกว่าคุณเก็บเป็นความลับแยกกันนู่นนี่นั่นไม่ครับตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับซึ่งวันนี้ทนายอันสั้นๆนิดเดียวฮะวันนี้ทนายอันเดินทางไปร้องเรียนเกี่ยวกับประเด็นนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับมีประเด็นอะไรบ้างที่ร้องเรียนครับเดี๋ยวผมจะไปที่คุณแก้วตาละเรื่องบัตรนี่แหละครับบัตรมันมี2กรณีนะครับก็คือกรณีสสกับกรณีสวใช้บาร์โค้ดเหมือนกันใช้ QR code เหมือนกันก็ตีความไปควบคู่กันเลยทั้งสสวให้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทั้ง2กรณีเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เท่ากับว่ามีคนร้องไปนี่ถือว่าเป็นคนร้องที่จะมีโอกาสไปศาลรัฐธรรมนูญแล้วคือประชาชนเนี่ยเขามีช่องทางเดียวคือต้องร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินทีนี้ผมก็เทียบเคียงนิดว่าไอ้ปัญหาเรื่องบัตรปลอมเนี่ยเราเคยมีปัญหานะครับตอนปี 2544 เลือกตั้งพื้นที่ภาคใต้ลองไปดูข่าวเสิร์ชร้อนกันดูก็ปรากฏว่านะครับคนก็เชื่อว่าบัตรเลือกตั้งที่ใช้ในพื้นที่ภาคใต้พศนั้นเป็นบัตรปลอมมีการชุมนุมปิดถนนปิดสะพานโหโกโลกนะครับโกลาหลเลยแต่ว่าท้ายที่สุดนะครับพรรคที่เขาเสียหายที่จัดตั้งรัฐบาลก็สั่งยุติทีนี้เนี่ยนะครับมาตรการต่างๆอย่างที่บอกว่ากกตเองเนี่ยนะครับจะต้องเข้าใจว่าคือมาตรการการป้องกันเรื่องบัตรปลอมกับเนี่ยนะครับสามารถรื้อค้นความลับได้เนี่ยมันเป็นคนละกรณีกันนะครับแม้กระทั่งบัตรนี้นะครับคนก็สงสัยนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นพยานหลักฐานคือกรณีเหมือนเราพูดเรื่องการซื้อเสียงนะครับเมื่อสมประโยชน์ระหว่างผู้ให้กับผู้รับภาพก็ไม่ปรากฏเหมือนตอนปี 44 นะครับใช้ตชด.ถ่ายภาพไอ้นั่นได้แจกใบแดงโครมนะครับพอเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับในกรณีอันเนี้ยเมื่อเทียบเคียงกับคำวินิจฉัยปี 49 นะครับแต่ผมก็ไม่ได้วาดหวังว่านะครับในปี 69 จะโมฆะตามปี 49 หรอก
ก็ต้องดูกันต่อไปนะคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆให้ความเป็นธรรมกับกกต.ซึ่งเดี๋ยวเราจะปล่อยเสียงทางกกต.ที่แถลงไปนะฮะคือท่านแถลงยาวแต่ให้ความเป็นธรรมบางช่วงบางตอนท่านอธิบายว่ายังไงเดี๋ยวกลับมาฟังกันแน่นอนนะครับและอีกประเด็นที่ผมค้างคาใจแล้วก็อยากจะถามมากคือคุณแก้วตาซึ่งนั่งอยู่ในรายการตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับคุณแก้วตาโพสต์ชัดเจนบอกว่าเนี่ยขอให้คุณเท้งเนี่ยรับผิดชอบลาออกไปเถอะคุณก็ไม่ได้เก่งไม่ได้มีฝีไม้ลายมืออะไรเดี๋ยวก่อนนะคุณรู้สึกงั้นจริงๆเหรอครับซึ่งมันค้านกับสิ่งที่จะบอกว่าเพื่อนร่วมพรรคอดีตแล้วกันอดีตเพื่อนร่วมพรรคเขาก็บอกเฮ้ยเขามีความสามารถนะทำไมคุณผิดหวังหรือเปล่าเอาตรงๆที่ไม่ได้คืออย่างนี้นะคะตอนดิฉันจะเล่าตั้งแต่กระบวนการตอนที่โหวตให้คุณเท้งเป็นนายกกันนะคะไม่ใช่เป็นนายกดิเป็นหัวหน้าพรรคคือตอนที่โหวตให้คุณเท้งเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยไม่มีแคนดิเดตคนอื่นเลยนะคะก็คือมีคุณเท้งแค่คนเดียวแล้วก็ให้สมาชิกเนี่ยมาโหวตว่าจะให้คุณเท้งเป็นหรือไม่เป็นแล้วคำสั่งเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคัดเลือกคุณเท้งมานะคะแต่ว่าก็ในเมื่อประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยไม่ได้มีทางเลือกอื่นแล้วก็คงแอสซูมอยู่ในใจอยู่แล้วว่าคนที่เลือกมาเนี่ยก็น่าจะเป็นฝ่ายบริหารที่อาจจะเป็นแกนนำพรรคหรือผู้ก่อตั้งอันนี้ที่ฉันไม่อยากจะเอ่ยชื่อจะโดนฟ้องเอาแต่ว่าคือมันไม่มีทางเลือกอื่นนะคะมันก็ต้องโหวตเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเท่านั้นก็มีแค่เสียงเดียวที่โหวตไม่เห็นชอบที่เหลือก็ต้องเห็นชอบทั้งสิ้นเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวเลือกที่1ที่2ที่3ให้เลือกถูกไหมคะนี่คืออันดับ1แล้วจุดเริ่มต้นก่อนอันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วซึ่งการที่ประชาชนไม่มีทางเลือกค่ะมันก็เหมือนกับสินค้าที่เป็นตลาดผูกขาดเมื่อสินค้าผูกขาดเนี่ยมียี่ห้อเดียวของสินค้าที่เราจะสามารถบริโภคได้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคเพราะผู้บริโภคก็ไม่สามารถที่จะเลือกสินค้าที่หลากหลายได้ถูกไหมคะไม่ว่าจะผูกขาดอะไรที่ฉันยกตัวอย่างง่ายๆเลยเบียร์สิงห์เบียร์ช้างผูกขาดสุราอย่างเงี้ยนะคะคุณกินได้แค่เบียร์สิงห์เบียร์ช้างกับแสงโสมแอลกอฮอล์แบบนี้ไม่ต้องไปพาดพิงถึงแบรนด์เขาดีกว่าครับเอาเป็นว่าเราคุยตรงนี้เดี๋ยวก็คือสมมติว่าเป็นการผูกขาดใช่ไหมคะซึ่งประชาชนเนี่ยก็เสียประโยชน์เพราะว่าเขาจะขายแพงเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่ได้มีคุณกำลังจะเปรียบเทียบบอกว่าโอเคไม่มีตัวเลือกเอางี้ดีกว่าผมสื่อง่ายเนาะเอาเป็นว่ามันไม่มีตัวเลือกเป็นสินค้าที่ไม่มีตัวเลือกใดนอกจากคุณเท้งถูกไหมคะโอเคคุณรู้สึกงั้นตั้งแต่ตอนแรกแล้วถูกต้องค่ะและดิฉันก็คิดว่ามันอาจจะมีคนที่ดีกว่านี้มีศักยภาพมากกว่านี้แต่เราไม่มีทางเลือกที่จะเลือกคนอื่นแต่สุดท้ายคือคุณเท้งถูกต้องไหมครับมันเป็นไฟบังคับอะค่ะมันไม่มีทางพอทำงานกันไปจริงๆแล้วคุณได้เห็นอะไรหรือเปล่าที่เราอาจจะไม่รู้ที่คุณอยากจะบอกนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวพักสั้นๆสักครู่นิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อและที่สำคัญเดี๋ยวฟังกกต.ด้วยเนาะว่าตกลงท่านกกต.อธิบายแบบนี้แล้วท่านยังยืนยันนะฮะว่าการลงคะแนนเลือกตั้งคือลับและมุมมองคุณแก้วตาอาจจะแสดงความคิดเห็นได้นะว่าตกลงเนี่ยมันลับจริงหรือไม่จริงอย่างไรพักสักครู่ครับช่วงหน้าครับจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คัดเกรดคุณภาพสดจากสวนถึงมือเปลือกบางเนื้อแน่นหวานฉ่ำวิตามินซีสูงสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมืออยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือเสริมสิริมงคลให้เต็มบ้านกับเทศกาลตรุษจีน Thailand Postmart คัดสรรของดีทั่วไทยส่งตรงถึงบ้านเส้นหมี่เตี๋ยวส้มสายน้ำผึ้งกล้วยหอมทองขนมเปี๊ยะไก่ต้มน้ำปลาข้าวสารตาไพร Thailand Postmart เติมเต็มความพิเศษทุกเทศกาลสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร4ชนิดอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะเพราะนั้นนี่คือกระบวนการรปภ.ที่ผมอยากจะชี้ให้พวกเราเห็นว่าการเลือกตั้งทุกหน่วยทุกคนเป็นการลงคะแนนโดยตรงและลับเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา85ครับนะครับซึ่งก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในส่วนของบาร์โค้ดต่างๆหรือ QR โค้ดต่างๆที่กำหนดไว้เนี่ยนะครับก็ดีนอกจาก
ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการป้องกันการปลอมแปลงนะครับบาร์โค้ด QR code ต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลสำหรับการแท็กกิ้งจำนวนที่จัดพิมพ์นะครับไว้ตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับว่ามีการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินกว่าจำนวนที่กำหนดหรือไม่นะครับเวลาไปใช้ในหน่วยเลือกตั้งนะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกรณีบัตรเขย่งนะครับซึ่งก็ยอมรับครับว่าในบาร์โค้ดนี้นะครับเวลาสแกนไปก็สามารถระบุได้ถึงเลขที่บัตรเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็จากข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจากรูปนี้นะครับเราก็สามารถแท็กกิ้งได้นะครับตรวจสอบได้ว่าใครเป็นคนเผยแพร่นะครับเพราะว่าบัตรที่ถูกเผยแพร่เนี่ยเป็นบัตรเลือกตั้งซึ่งอยู่ในเล่มนะครับยังไม่ถูกฉีกนะครับแสดงว่าต้องอยู่ในมือผู้รับผิดชอบในการทำหน้าที่แน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะครับอันนี้คือเรื่องของการใช้บาร์โค้ด QR code นะครับอันนี้ต้องเข้าใจฟังแล้วเป็นไงทนายอัน อย่างที่ผม สายหน้าเลยเหรอ ครับ สายหน้าเลยเหรอ ครับรู้ว่ากกตน่าจะตอบประมาณนี้นะครับทราบแล้วก็อย่างที่ผมเรียนย้ำว่ามันเป็นกระบวนการที่คุณเปิดช่องเปิดโอกาสให้วัตถุประสงค์ผมไม่ได้ไปปรักปรำว่าคุณต้องการจะช่วยเหลือนะครับพรรคการเมืองใดๆหรือไม่อย่างไรแต่วิธีการนี้ผมบอกคุณว่ามันมีพรรคการเมืองบางพรรคเอาไปใช้ข่มขู่ชาวบ้านเอาไปใช้ข่มขู่ชาวบ้านบอกแจกเงินไปแล้วแจกเงินไปแล้วมันมีลำดับบาร์โค้ดอะไรต่างๆเช็คได้ว่าถ้าคุณไม่กาพวกเราเนี่ย1,500 2,500 3,500เนี่ยคุณเสร็จแน่ตามเจอทนายมันจึงมีกระบวนการว่ามีการยิง 40% ของแต่ละหน่วยเข้าหมดใช้กระสุนเข้าเป้าหมดถูกครับทนายอันกำลังผมอธิบายอย่างนี้นะความหมายคือว่าอาจจะใช้ตรงนี้เป็นการเอาไปข่มขู่ชาวบ้านที่บอกเฮ้ยถ้าคุณไม่กาตามที่เราตกลงกันไว้นะตามที่เราตกลงดีลกันไว้แล้วเนี่ยผมเช็คได้นะครับผมเช็คได้นะว่าคุณกาหรือไม่กาเอาไปข่มขู่เขาใช่ยิ่งทำให้เขายิ่งมันเช็คได้หรือเปล่าวะก็ต้องกาตามที่เข้าเป้านี่คือกรณีแรกอีกกรณีที่2นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในหน่วยงานราชการที่แบบต้องการให้แบบสีอนุรักษ์มาแบบเต็มแถบเนี่ยก็ไปเช็คสิครับผมไม่อยากจะบอกว่าหน่วยงานไหนอย่างไรเนี่ยนะครับมีทั้งตัวข้าราชการคนนั้นครอบครัวข้าราชการชั้นผู้น้อยต้องเข้าเป้าหมดและอาจจะมีการเช็คจริงๆด้วยนะครับผมถึงบอกว่ากระบวนการคุณเปิดช่องให้คนอื่นเข้าถึงผลโหวตของผมเนี่ยมันก็ผิดแล้วแต่เขายืนยันนะกกตยืนยันว่าเขาแยกกันนะคือทุกอย่างมันโปร่งใสนะคือต้นขั้วเสร็จปุ๊บเขาเอาต้นขั้วไปเก็บไว้ที่อื่นมันแยกกันแล้วมันไม่มีใครเข้าถึงตรงนั้นได้แล้วถ้าสมมุตินายแสวงบุญมีอยากไปดูไปเอาต้นขั้วมาดูรู้ไหมครับว่าคุณพี่ทินกาอะไรผมกาอะไรรู้ไหมครับว่าถ้าสมมติเกิดเขาอยากจะไปดูรู้ไหมครับรู้ครับว่าผมกาอะไรเนี่ยผิดแล้วแค่นี้ก็ผิดแล้วหลักการไม่เปิดช่องให้ทำแบบนี้ครับคุณตู่คิดยังไงประเด็นนี้คือสาระสำคัญครับของมาตรานี้คือการจัดการเลือกตั้งเนี่ยการออกเสียงเนี่ยมันต้องเป็นความลับอย่างที่ผมบอกว่าปี 49ถ้าไม่ซูมก็ไม่เห็นนะในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมันทำให้มันมีช่องพึงคิดจะได้ว่านี่นะครับว่าสามารถใช้ช่องทางซึ่งกกตพยายามอธิบายถึงมาตรการป้องกันแต่คุณก็ไปเปิดประตูเปิดช่องนะครับแบบที่ทนายอันบอกคือหมายความว่านักการเมืองเนี่ยเขามีศิลปะเวลาที่จะอธิบายในเรื่องการตรวจสอบเรื่องการซื้อเพราะความเป็นจริงเนี่ยนะครับนักการเมืองที่ซื้อเช่นว่าซื้อ100หวังได้เพียงแค่ครึ่งแค่ 50% นะไอ้นี่ก็เข้าเป้าแล้วทีนี้ไอ้ไปดับเบิลแรงๆทั้งหลายเนี่ยก็แน่นอนที่สุดก็คือประชาชนจำนวนมากก็รับเงินแล้วไม่ไปเลือกก็มีทีนี้เนี่ยนะครับก็ไม่มีใครไปตรวจสอบได้เพราะว่ามันพับนะครับมันพับแล้วก่อนที่จะไปหย่อนแต่ว่าถ้าต้องการจะรู้เนี่ยเห็นไหมมันก็มีวิธีการทีนี้ไอ้มาตรการของกกตเหมือนเราพูดเรื่องการซื้อเสียงเพียงแต่ว่าเราจับไม่ได้คาหนังคาเขานะครับเพราะว่าระหว่างผู้ซื้อกับผู้ถูกซื้อเนี่ยมันสมยอมกันแต่ว่าเนี่ยนะครับในกรณีนี้เนี่ยมันเดินเข้าไปหานะครับจากลับไปสู่ความไม่เป็นคือหมายความว่ามันไม่เป็นความลับก็ได้นะครับก็อยู่กับศาลรัฐธรรมนูญท่านจะวินิจฉัยอย่างไรแต่มันสามารถรื้อค้นได้ความเป็นจริงเลือกตั้งเนี่ยนะครับอย่างไรก็ต้องไม่เห็นร่องรอยปรากฏไม่ว่าคุณจะใช้อำนาจใดๆไม่ว่า
เอกสารใด ๆ ก็ตาม จะต้องไม่รู้เลยนั่นแหะโดยหลักของความเป็นอิสระทั้งปวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอำนาจอื่นใดก็จะเป็นปัญหานะครับและอย่างที่ทนายอันบอกก็พูดแบบนี้ก็ได้ว่าได้รู้นะนะครับจะไม่รู้ยังไงก็อธิบายตามความนี้เลย ซึ่งอาจจะไม่ได้เข้าไปค้นจริง ๆ แต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าหลักจิตวิทยามันไปได้ ก็ขึ้นอยู่อย่างที่บอกว่าศาลจะมองประเด็นนี้หรือไม่ว่ามันเป็นช่องทางนะครับที่จะนำไปสู่ไม่เป็นความลับอีกต่อไปได้ และก็ใช้เป็นมาตรการในการข่มขวัญได้ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูมาตราหน่อยนะฮะทีมงานของเรามาดูมาตรานะครับที่ทนายอันไปยื่นด้วยนะครับแล้วก็ที่เขากำลังถกเถียงกันอยู่ว่ามันขัดต่อมาตรานี้หรือเปล่านะครับมาตรา 85 กับ 96 ใช่ไหมครับเดี๋ยวทีมงานเอาขึ้นมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าเขียนไว้ว่าอย่างไรแล้วคุณผู้ชมลองตีความดูว่าอย่างไรนะครับอ่ะมาเลยครับนี่นะครับรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 นะครับแก้ไขเพิ่มเติมในปี 64 นะครับมาตรา 85 คือการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตให้ใช้วิธีออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับนะครับอันนี้ผมอ่านมาตราเลยนะครับมาตรา 85 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งให้ใช้วิธีออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับโดยให้แต่ละเขตเลือกตั้งมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เขตละ1คนและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งได้คนละ1คะแนนโดยจะลงคะแนนเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ใดใช่ไหมฮะไม่เลือกโดยจะลงคะแนนเลือกผู้สมัครไม่เลือกผู้ใดเลยก็ได้หรือสุดท้ายคือจะลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเลยก็ได้นี่คือมาตรา 85 นะครับแสดงว่าเนื้อหาสำคัญเขาบอกว่าโดยตรงและลับกกต.บอกว่าตามนี้เลยนะเราทำตามนี้ฮะทนายอั๋นโดยตรงและลับตามนี้ฮะมาตรา 85 อันนี้ท่านบอกงี้นะครับอีกมาตราหนึ่งครับไปต่อก็คือพรป.นะครับว่าด้วยการเลือกตั้งสสพุทธศักราช 2561 มาตรา 93 ครับเมื่อทำเครื่องหมายกากบาทลงในบัตรเลือกตั้งแล้วให้พับบัตรเลือกตั้งเพื่อมิให้ผู้อื่นทราบว่าลงคะแนนเลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดนะครับนี่แปลว่าพับห้ามรู้ปุ๊บเรียบร้อยแต่ประเด็นคืออันนี้คือมาตรา 93 ครับแล้วอันนี้มีต่อนะฮะมาตรา 96 สุดท้ายครับคุณผู้ชมพรป.เลือกตั้งสสมาตรา 96 นะฮะห้ามมิให้ผู้ใดจงใจทำเครื่องหมายเพื่อเป็นสิ่งสังเกตโดยวิธีใดไว้ที่บัตรเลือกตั้งนิดเดียวสั้นๆก่อนที่จะกลับไปที่คุณแก้วตาทนายอั๋นทำบาร์โค้ดกับ QR code มันคือการทำเครื่องหมายเพื่อให้สังเกตโดยวิธีใดไว้ที่บัตรเลือกตั้งไหมชัดกว่าไอ้สมมติถ้าไม่มีบาร์โค้ดนะครับผมเขียนกากบาทไว้เลยว่าผมจะเลือกอะไรแล้วใครจะไปรู้ครับถูกไหมเพราะมันอยู่ในหีบแล้วก็เอาไปเก็บอยากจะรู้ก็รู้ไม่ได้เพราะผมแค่กาหัวดอกจันหรือผมรู้คนเดียวสัญลักษณ์นี้ถูกไหมแต่อันนี้แม่นะครับพรป.นี่ชัดเลยครับพรป.ชัดเลยพี่ตู่ไงสั้นๆนิดเดียวคือผมก็มองไอ้บาร์โค้ดมันถือว่าเป็นข้อนี้ไหมคือหมายความว่าถ้าประสงค์จะรู้เนี่ยก็รู้ได้คือหลักการก็คือว่าแม้ว่าประสงค์จะรู้ก็ต้องรู้ไม่ได้นะครับมันมีช่องทางที่จะรู้ได้ไงคือหมายความว่าเก็บแต่ว่าสมมุติว่าจะคือหลักต้องไอเจตนาเรื่องการใช้สิทธิ์เนี่ยคือไม่ว่าโดยวิธีอื่นใดต้องเป็นความลับอยู่ตลอดไปแต่ว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยครับมันทำให้ไม่เป็นความลับก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิโพสต์ไว้อย่างนี้นะครับคุณแก้วตาดูนะดูพร้อมกันนะแป๊บหนึ่งจะให้ผมเปิดเลยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะพอดีผมไม่ได้เอา iPad ไม่เวิร์กสดร้อนๆอันนี้ผมเปิดในโทรศัพท์แล้วกันคำแถลงกกต.วันนี้บอกว่ากปน.สามารถถ่ายต้นขั้วเก็บไว้แล้วหัวคะแนนตรวจได้ 100% ว่าใครกาไม่กาแบบไม่มีเขย่งนี่คำแถลงกกต.วันนี้บอกว่ากปน.สามารถถ่ายต้นขั้วเก็บไว้แล้วหัวคะแนนตรวจได้ 100% ว่าใครกาไม่กาแบบไม่มีเขย่งมันจะตีความว่าอย่างมีแค่สักชุด2ชุดผมว่าจบเลยครับไอ้ที่เราเถียงกันนะว่าจะรู้ไม่รู้เอาไปเก็บดีไม่ดีถ้ามีการหลุดมาว่ามีการถ่ายกปน.ถ่ายหัวไว้เนี่ยจบเลยครับคือในกรณีนี้เนี่ยนะครับที่เทงเขาโพสต์เนี่ย
คือถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงและมีพยานหลักฐานกันว่า ครับ ได้มีหน่วยใดหน่วยหนึ่งเนี่ย อืม ได้มีการถ่ายอย่างที่ว่าเนี่ยอันนี้ ฮะ เป็นปัญหาแล้วนะ ฮะ นะครับเพราะว่าทุกในกรณีนี้มันถ่ายไม่ได้ ครับ มันต้องรับมันตั้งแต่ต้นไอ้นี่มันเดินย้อนเข้าไปได้ไง อืม นะครับเพราะว่าเมื่อมีต้นขั้วแล้วมันแสวงไปหาหีบเลือกตั้งได้ อืม ว่าแม้กระทั่งว่าจะเทควบรวมยังไงมันก็ไม่ได้เกินกว่า เพราะว่าต้นขั้วมันอยู่จับตรงไหนมันก็โดนตรงนั้นอ่ะ อืม เพียงแต่ว่านี่มีพยานหลักฐานข้อเท็จจริงหรือเปล่านะครับถ้ามันมีข้อเท็จจริงหลักฐานว่าบันทึกถ่ายเข้ามาจริงเนี่ย ครับ นะครับก็งานเข้าอ่ะ งานเข้าเลยใช่ไหม ไอ้นั่น คำนี้นะ ก็แค่3-4 ภาพเองนะปี49ที่ทำให้เลือกตั้งเป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ แต่กลับมาที่คุณแก้วตานิดเดียวสั้นๆฮะอันนี้คุณเท้งเมื่อกี้นี้โพสต์นะครับ ก็แสดงความเป็นผู้นำของพรรคประชาชน แต่คุณแก้วตาก่อนหน้านี้บอกว่า ตอนที่จะเลือกพรรคหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยคุณไม่มีช้อยส์แต่สุดท้ายคุณก็ต้องทำงานกับเขาถูกต้องไหมครับว่าเลือกมาแล้วแต่มันมีแค่ช้อยเดียว เลือกใช่ แต่อย่างนี้ผมถามแบบตรงไปตรงมาไม่ต้องดราม่าเลยก็คือว่าคุณผิดหวังหรือเปล่าที่ไม่ได้ลงแล้วเป็นผู้สมัครในครั้งนี้ก็เลยออกมาโจมตีคุณเท้ง ถ้าดิฉันผิดหวังดิฉันคงจะโพสต์ไปตั้งแต่วันแรกที่ทราบแล้วก็มีสสประมาณ 5-6 ท่านนะคะที่ด่าทอพักแบบสาดเสียเทเสียเลย แล้วก็ย้ายไปอยู่พักอื่นเลยย้ายไปอยู่กล้าทำย้ายไปอยู่พักเพื่อไทย ซึ่งอันนี้ออกข่าวเห็นได้ชัดอยู่แล้วค่ะดิฉันประกาศอย่างชัดเจนว่าดิฉันเคารพในการตัดสินใจของพักและดิฉันไม่คิดที่จะลงการเมืองต่ออและถ้าเกิดพักไม่มาชวนดิฉันลงตั้งแต่ต้น ดิฉันคงไม่มีวันได้เล่นการเมืองคงไม่มีวันมาสนใจมาสมัครพักไหนพักเพื่อไทยประชาธิปัตย์อะไรพักเพื่อไทยคุณอาของดิฉันเป็นรัฐมนตรีกระทรวงว่าการต่างประเทศคุณพ่อของดิฉันเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ทำไมการเข้าพรรคพวกนี้มันถึงจะยากมากสำหรับดิฉันนะคะการเข้าการเมืองมันยากมากเลยเหรอคะสำหรับดิฉันจะกระหายอำนาจเนี่ยทำไมถึงจะลงไม่ได้ อันนี้คือประเด็นที่1นะคะแล้วประเด็นที่2นี่ถ้าจะบอกว่าไม่ได้ลงเลยออกมาโวยวายทำไมไม่ไปลงพรรคอื่น ลงปฏิริษีพรรคอื่นก็ได้ถูกไหมแล้วทำไมถึงไม่ลงแล้วทำไมถึงต้องมาบอกว่าเคารพในการตัดสินใจของพรรคแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะลงต่อนะคะแล้วก็ไม่ได้เคยไปสมัครพรรคไหนไม่เคยไปคุยกับพรรคไหนด้วยซ้ำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้คำข้อคอรหาที่ว่าไม่ได้ลงต่อแล้วมาโวยวายเนี่ยคุณต้องลบออกไปจากซิลิบัมสมองของคุณได้เลยไอ้พวกคนที่มาคอมเมนต์ที่ฉันเป็นหมื่นเป็นแสนคอมเมนต์เขาคอมเมนต์เดียวกันไอ้สเปกเตอร์ซีที่อยู่ชั้น4ตึกอนาคตใหม่เนี่ยอย่างนั้นเลยเหรอ นะคะ อันนี้ผมไม่รู้นะ มีด้วยเหรอฮะผมไม่รู้ อันนี้คุณ ถ้าคุณไม่หยุดดิฉันไปตัดไฟนะคะดิฉันบอกก่อน อย่างนั้นเลยเหรอ ไม่รู้ IO มันมีทุกพักคุณมี อัน ทุ นี้ กพัก การเป็นกล่าวหาเดี๋ยวเขาฟ้องคุณนะ ก็ฟ้องค่ะก็ถ้าอย่างนั้นก็ปิดสเปกเตอร์ซีไปเลยค่ะถ้าเกิดจะฟ้องแล้วมันก็ต้องมีหลักฐานสิฮะถูกไหมฮะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วจุดเริ่มต้นที่คุณแบบฟาดแรงขนาดนี้คืออะไรอะครับเพราะคุณทนไม่ไหวเลยที่เขาร้องไห้บนกับรายการสรยุทธ์หรือยังไงไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวกับการร้องไห้ค่ะดิฉันเป็นคนที่รักพรรคประชาชนค่ะดิฉันรักพรรคค่ะถ้าดิฉันไม่รักพรรคดิฉันคงย้ายไปพรรคเพื่อไทยหลังจากที่ออกก็มีเพื่อนในกมทเพื่อไทยคุณพายัพชินวัตรเป็นเพื่อนสนิทของคุณแม่ดิฉันมางานศพของคุณพ่อดิฉันแทบทุกวันอันนี้คือรักพรรคเดี๋ยวฟังก่อนคุณแม่ของดิฉันเนี่ยเคยทำงานกับชินวัตรไหมไทยมีความจงรักภักดีกับตระกูลชินวัตรเพราะว่าเป็นเจ้านายนะคะลงพรรคเพื่อไทยก็ไม่ยากใช่ไหมคะซึ่งเขาก็ชวนมาตั้งแต่ต้นดิฉันก็ไม่ได้ลงแต่ที่ดิฉันลงพรรคประชาชนเพราะดิฉันรักในอุดมการณ์รักในพรรคประชาชนรักในหลักการความเท่าเทียมและหลักการความเป็นประชาธิปไตยและเห็นคนเท่ากันแต่คำว่าคนเท่ากันของดิฉันกับของคนที่เลือกพรรคไม่เหมือนกันคนเท่ากันของเขาหมายความว่าคนไทยเท่ากันถูกไหมคะแต่มันหมายความว่าแรงงานข้ามชาติไม่ได้หมายความว่าคนชาติพันธุ์ไม่ได้หมายความว่ามงไม่ได้หมายความว่ากะเหรี่ยงพวกนั้นไม่ใช่เท่ากันคือคนที่เหมือนกูเท่านั้นเข้าใจไหมคะคนที่เหมือนกูก็คือคนไทยเท่านั้นที่เท่ากันแต่ความหมายของคนเท่ากันในฝ่ายซ้ายจริงๆเนี่ยมันคือทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันอย่างสิทธิมนุษยชนหรือที่เขาเรียกว่า universal right ที่ได้ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยคือมนุษย์ทุกคนย่อมมีสิทธิเสรีภาพที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดไม่ว่าคุณจะมีเชื้อชาติศาสนานะคะสัญชาติหรือว่าสถานะทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไรหรือความคิดเห็นทางการเมืองเป็นอย่างไรเท่ากันหมดอันนี้คือหลักการแต่สิ่งที่คนมารุมด่าดิฉันที่ไปปกป้องแรงงานข้ามชาติที่เขาโดนละเมิดอะไรเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่ได้เห็นคนเท่ากันถึงเขาจะโหวตพรรคก้าวไกลแล้วคุณเชื่อเหรอว่าคนเท่ากันอย่างนี้คนเท่ากันตรงไหนเขาไม่ใช่คนเขาเป็นคนสัตว์เหรอคะคนที่เป็นแรงงานข้ามชาติอ่ะเป็นเขาเป็นใครอะคะ
เป็นสัตว์หรือว่าเป็นคนที่ควรจะถูกด่าถูกจะดับย่ำยียังไงก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะฉันรับไม่ได้ตรงนี้หนึ่งคือการที่ไม่เข้าใจในหลักการว่าคนเท่ากันคืออะไรคนเท่ากันของโหวตเตอร์ของพรรคก้าวไกลคือความเชื่อว่าแค่คนไทยเท่านั้นที่เท่ากันซึ่งไม่ใช่หลักการของสิทธิมนุษยชนที่ร่างมาจาก UDHR ในปี 1948เอางี้แสดงว่าพอคุณเข้าใจในอุดมการณ์คุณรักในอุดมการณ์ของพรรคนี้ก่อนถูกต้องมันเริ่มต้นจากนี้ก่อนพอคุณเข้าไปแล้วคุณไปเห็นอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันค้านกับสิ่งที่คุณเข้าใจตั้งแต่ตอนแรกถูกไหมถูกต้องค่ะโอเคอย่างนี้ผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะแล้วที่เมื่อสักครู่นี้คุณบอกว่าอะไรสเปกเตอร์ซีสเปกเตอร์เซอร์อะไรผมไม่รู้นะมันคืออะไรกันแน่แล้วตกลงมันเกี่ยวข้องอะไรกับทั้งหมดทั้งมวลที่เรากำลังพูดกันอยู่เกี่ยวกับการเมืองสเปกเตอร์ซีมันก็อยู่ในเอางี้เดี๋ยวผมขอพักสักครู่เดี๋ยวผมให้คุณอธิบายแน่นอนผมอยากรู้นะว่าที่คุณบอกสเปกเตอร์ซีแล้วอะไรอยู่ที่ตึกอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับสักครู่เดียวครับใครที่มองหาสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยเมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จเราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะอย่ายอมแพ้นะครับจำไว้นะคะเด็กๆทุกปัญหามีทางออกเสมอขอแค่เราไม่ยอมแพ้ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊กสนุกๆทำตารางเรียนออนไลน์ฟรีค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่เทโรดิจิทัลสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับคุณแก้วตานะครับทนายอั๋นแล้วก็คุณตู่จตุพรนะครับพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมครับแน่นอนหัวข้อนะที่เราตั้งเอาไว้ก็คือเรื่องของบาร์โค้ดนะฮะบาร์โค้ดเอาขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะทีมงานหัวข้อของการสนทนาวันนี้นะครับแต่วันนี้คุณแก้วตานะฮะคืออย่างนี้เนื่องจากว่ามีการพาดพิงถึงเธอเนี่ยหลายต่อหลายครั้งนะก่อนหน้านี้นะครับแล้วโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ด้วยนะครับก็เลยวันนี้เรียนเชิญมาด้วยนะครับก็มาพูดคุยกันนะฮะอย่างนี้คุณผู้ชมเรื่องของบัตรเลือกตั้งนี่นะฮะก็ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแต่กกต.ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าโอเคมันสามารถที่ย้อนกลับไปต้นขั้วได้แต่ว่าคุณไม่มีทางรู้หรอกเพราะว่ามันเก็บเป็นที่ลับไม่มีใครสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้แต่ทนายอั๋นบอกเดี๋ยวก่อนนะคุณแค่มีช่องทางว่ามันสามารถที่จะย้อนกลับไปว่าใครเลือกใครได้เนี่ยแค่นี้มันก็ไม่ได้แล้วนะครับแล้วคุณตู่ก็อธิบายถึงปี 49 นะฮะว่าแค่แบบว่ากล้องซูมเข้าไปแล้วเห็นว่าเขาเลือกอะไรเนี่ยอันนี้คือผิดละเพียงไม่กี่ภาพเลือกตั้งเป็นโมฆะส่วนปี 69 เนี่ยมันจะไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่าว่าโมฆะหรือไม่อย่างไรก็คงต้องติดตามมันต่อไปเพราะเราไม่สามารถที่จะบอกถึงอนาคตได้แต่เราวิเคราะห์วันนี้ได้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นประเด็นที่ร้อนแรงจริงๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของบาร์โค้ดนะครับเอาละเดี๋ยวพูดคุยกันต่อเพราะว่าถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดโมฆะจริงๆถ้าเกิดไปถึงขั้นนั้นจริงๆนะการเลือกร่างใหม่โอ้โหทรัพยากรต่างๆแต่ละพรรคโอ้โหแบบทุ่มสรรพกำลังกับการเลือกตั้งครั้งนี้ไปมากโมโหฬารแล้ว
ถ้ามีเลือกตั้งใหม่นี่มันหน้าตาจะเป็นยังไง จะออกมาเป็นยังไง ประเทศชาติจะไปยังไงต่อ เหนื่อยแค่ไหนสายตาของชาวโลกอีกจะเป็นยังไงต่อเอาละเดี๋ยวเราคุยกันนะครับแต่ที่ผมค้างคาคุณแก้วตาก็คือเรื่องของสเปกเตอร์ซีขอความชัดเจนนิดนึงนะฮะคุณแก้วตาที่คุณบอกว่าสเปกเตอร์ซีตกลงมันคืออะไรกันแน่คุณแก้วตาคือมันก็เป็น มันอะไร เป็นหน่วยงานไอทีของพรรคเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาชี้แจงกับสสโดยตรงว่าทำงานอะไรแต่ว่าก็จะมีคนที่คอยมอนิเตอร์คอมเมนต์หรือว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับพรรคไม่ว่าจะเป็นทางสื่อมวลชนนะคะว่าพูดถึงพรรคโดยยังไงนะคะทั้งท็อปนิวแล้วก็ทั้งฝั่งที่เชียร์เรานะคะแล้วก็คอยที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาเป็นว่าคอยมอนิเตอร์ความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ทั้งหมดว่างั้นเถอะอย่างนี้เหรอถูกต้องแล้วก็แก้ตัวให้พรรคมันจะเรียกคำว่าจะเรียกคำว่าแก้ตัวได้ไหมอะไรประมาณนี้ชี้แจงให้มันถูกล่องถูกลอยว่าไม่ได้ถูกเข้าใจผิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันเป็นอะไรเป็นบัญชีอ่ะเป็นบัญชีเป็นaccountหมดเลยไงหรือใช่ก็เป็นคนที่นั่งอยู่หน้าคอมดิฉันก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะค่ะแต่ดิฉันทราบว่าเขาทำเรื่องนี้ก็คือคอยมอนิเตอร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับทางการเมืองเกี่ยวกับพรรคหรือว่าเป็นทีมที่คอยทำคอนเทนต์ป่ะเพราะจริงๆแต่ละพรรคมันก็จะมีทีมทำคอนเทนต์ด้วยคอนเทนต์ก็คือเป็นการตอบโต้ด้วยไงคะตอบโต้ด้วยแต่ทำคอนเทนต์อย่างเดียวบางทีมันก็ไม่พอเพราะว่าบางทีเวลา I.O. อย่าง I.O. ของกองทัพมาลงหรือว่า I.O. นางแบกมาลงเนี่ยมันก็จำเป็นที่เราต้องตอบโต้ด้วยการคอมเมนต์โพสต์อย่างเดียวมันก็ไม่พอถูกไหมคะมันก็ต้องมันมีทุกพรรคอะค่ะคุณมันไม่คืออันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดที่ฉันไม่ได้บอกว่าพรรคประชาชนเป็นคนเลวนะคะที่มีสเปกเตอร์ซีแต่คุณกำลังจะบอกว่าคุณโดนถล่มนั่นเหรอเขามีกันทุกพรรคช่วงดิฉันไม่เคยโดนถล่มโดยสเปกเตอร์ซีมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันโดนถล่มโดย I.O. ส้มเป็นครั้งแรกนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยโดนค่ะก่อนหน้านี้ก็จะโดนนางแบกไม่ก็เป็นกองทัพแบบรัก112อะไรเซฟ112อะไรประมาณนี้ค่ะที่จะมาถล่มดิฉันเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าที่บอกว่าเฮ้ยผิดหวังกับการไม่ได้ลงรับสมัครเลือกตั้งไม่ใช่เรื่องของการผิดหวังแน่นอนกับครั้งนี้ที่มันถล่มคุณเท้งนะที่มาฟาดคุณเท้งดีกว่าอย่าเป็นเรื่องถล่มไม่ใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นดิฉันคงฟาดไปตั้งแต่วันแรกที่เขาบอกว่าให้ดิฉันออกแล้วค่ะเพราะวันนั้นดิฉันผิดหวังไหมผิดหวังมากไม่ได้ออกไปไหนเลย7 วันนอนร้องไห้ถ้าอย่างนั้นดิฉันคงจะโพสต์ไปตั้งแต่วันแรกที่เขาไล่ดิฉันออกมาแล้วไหมคะงั้นสั้นๆแล้วทำไมถึงคิดว่าคุณเท้งไม่เก่งคุณไม่ได้ให้โอกาสเขาเลยเหรอเขามีโอกาสแล้วไหมคะเขาเป็นถึงหัวหน้าพรรคมาก็ใช้เวลาเป็นหัวหน้าพรรคมาก็ค่อนข้างนานพอสมควรใช่ไหมคะแล้วเขาก็ได้รับเลือกเป็นแคนดิเดตนายกก็ยังล้มเหลวอีกล้มเหลวตั้งแต่ตอนเป็นหัวหน้าพรรคจนกระทั่งมาเป็นแคนดิเดตนายกคุณว่าเขาเก่งอะคะแบบเนี้ยคุณทักษิณเขาไม่ล้มเหลวนะคะตอนนั้นน่ะคุณทักษิณเขาแค่โดนรัฐประหารเขาทำนโยบายเขาสำเร็จนะคะถ้าเราเทียบกับนายกคนอื่นๆที่เคยเป็นมาถูกไหมคะยกเว้นประยุทธ์นะประยุทธ์สำเร็จบ้างอย่างคนละครึ่งก็ถือว่าดีโอเคผมว่าเรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องคุยเพิ่มเติมเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อความเป็นธรรมนะฮะเมื่อวานนี้คุณท็อปและคุณเต้เนี่ยเป็นคนอธิบายเป็นคนพูดเลยนะครับว่าคุณเท้งเป็นยังไงเป็นคนยังไงและมีความสามารถอย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันนะคุณผู้ชมครับตอนนี้สแกน QR Code ไปที่ออนไลน์ของเราต่อนะครับ YouTube ในเทเลดิจิทัลนะครับ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับและแน่นอนมองไปข้างหน้าเลยนะครับสมมติถ้าเกิดว่าไอ้บาร์โค้ดนะทนายอั๋นพี่ตู่ครับมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะจริงๆสมมตินะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นฉากกระทัดข้างหน้าจะเป็นยังไงติดตามในออนไลน์นะครับสำหรับทีวีนะครับขอบคุณทุกท่านก่อนครับพี่ก้าวตาขอบคุณครับในทีวีนะครับเจอกันในออนไลน์นะครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาอยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android
เอา เขาเป็น กลับมากันต่อฮะ เชียร์ ต้องเป็นในช่วงของออนไลน์ แบบสุดลิ่งขึ้นประตู นี่อย่างนี้นะคุณผู้ชม ตอนนี้เราเอา Bentech Tri Screen นะฮะ จอเสริมสุดล้ำเนี่ยนะครับ ที่ทำงานพร้อมกันถึง4 หน้าจอนะฮะ นี่ฮะ จะบอกนะคุณแก้วตายเห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมทั้งหมด ทนายอั๋นพี่ตู่เห็นคอมเมนต์ ครับ ผมก็เห็นคอมเมนต์นะฮะ ขึ้นแบบสดๆ คุณผู้ชมครับ ขึ้นแบบสดๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ แล้วก็วนเข้ามาได้นะครับ ก็นะฮะ ก็ถ้าใช้คำสุภาพหน่อยก็จะน่ารักนะครับใช่ไหมน่ารักนะฮะส่วนที่ดูอยู่ก็สามารถโหวตกันได้นะฮะ เราถามคุณแบบง่ายๆ สั้นๆ เราถามว่าอะไร คุณคิดว่าควรมีการเลือกตั้งใหม่หรือไม่ จากการประมวลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันเนี้ยวันที่ 13 เนี่ย 4-5 วันที่ผ่านมานะครับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย คุณคิดว่าควรจะมีหรือไม่ ไม่ได้แปลว่าจะต้องมีหรือไม่มีนะ ควรมีหรือไม่ ควรไม่ควร ไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณมากๆนะครับ รายการของเรายังอยู่นะครับ กับคุณแก้วตานะซึ่งเป็นอดีตสสกทมของพรรคประชาชนนะครับ คุณทิศนาชุนหวันนั่งอยู่ในรายการกับเรานะครับ รวมถึงทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับคุณพัทรพงศ์สุภักษรนะซึ่งเป็นคนที่ไปยื่นเรื่องแล้วนะครับกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะเพื่อที่จะบอกเฮ้ยเดี๋ยวเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่ชอบมาพากลนะคุณต้องไปตรวจสอบนะไม่ว่าจะเป็นบัตรเลือกตั้งนะฮะที่มันมี QR code มีอะไรนะ QR code มีบาร์โค้ดอยู่เนี่ยมันไม่ชอบมาพากลนะครับรวมถึงแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนคือบัตร3 แบบนี่ไม่เหมือนกันเลย ไม่ ไอ้ทำประชามติไม่มีทั้ง QR และ ใช่ บาร์ ไม่มี QR บาร์ นะครับไอ้ผู้แทนเขตมี QR ใช่ผู้แทนเขตสีเขียว บัญชีรายชื่อเป็นบาร์ เป็นบาร์โค้ดและ QR code ด้วยและ QR code ในใบเดียวกันด้วยสีชมพูนะฮะอยู่กับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์คุณผู้ชมครับเอาละคุณผู้ชมที่เรียนเชิญคุณแก้วตามมาแน่นอนแหละอย่างที่ผมเรียนไปนะครับมีการพาดพิงถึงเธอได้ 2-3 วันแล้วนะครับเพื่อความเป็นธรรมก็ต้องให้เธอมาอธิบายด้วยนะครับเพราะว่าคุณท็อปและคุณเต้นะครับจากพรรคประชาชนมาในรายการเมื่อวานนี้ ท็อป นะครับ ท็อปจาก ระยอง ที่สอบตกใช่ไหมคะ ครับแล้วก็คุณเต้ ค่ะ นะครับแล้วผมก็ถามประเด็นน่ะที่คุณแก้วตาโพสต์แบบนี้นะฮะว่าเนี่ยคุณเท้งไม่เก่งนะครับแล้วก็บ้าอำนาจอะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วในมุมของคุณท็อปกับคุณเต้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเท้งเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของเมื่อวานนี้หน่อยครับเชิญครับคุณเท้งไม่เก่ง เก่ง อย่างที่คุณ เก่ง เพราะเขาเขียนเลยนะบอกว่าไม่ได้มีศักยภาพในการเป็นผู้นำคุณเท้งคุณไม่ได้เป็นคนเก่งอะไร เก่งผมเถียงขัดใจเลยเรื่องนี้ เก่งในเรื่องที่ตอนนี้สังคมไทยและสังคมโลกต้องการ ถูกต้อง เรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆผมว่าเก่งในยุคสมัยนี้ด้วย พี่ ยึด เท่ง ติดกับตำแหน่งไหมคุณเต้ง ผมคิดว่าพี่เท้งไม่เลยนะครับ ก็หายอำนาจ อย่างที่พี่ท็อปบอกเมื่อกี้ผมคิดว่าพี่เท้งเนี่ยด้วยความรู้สึกว่าต้องเดินหน้าพรรคการเมืองนี้แล้วประเทศนี้ ผมคิดว่าการที่เขามารับภารกิจนี้เนี่ยมันเป็นภารกิจที่หนักอึ้งมากนะผมเชื่อว่าถ้าเขาคิดถึงแต่ตัวเองนะครับพี่เท้งไม่มารับภารกิจนี้แน่นอน พี่เทงไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใครหรือเป็นให้ได้อย่างใคร ครับ เพราะว่าการทำงานในเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยการที่พี่เทงจากคนที่ก้าวเข้ามาในพรรคอนาคตใหม่ โดยจะเข้ามาเป็นคนทำงานให้พรรคมาบริจาคให้พรรคแล้วก็ลงสสเขต แล้วก็กลายเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่จำเป็นเขาอยากเป็นอยากมาทำแต่สถานการณ์นั้นน่ะพี่เทงต้องขึ้นมาทำแล้วเขาทำอย่างดีสุดเท่าที่จะทำได้คำถามว่าพี่เทงเขาจะเป็นผู้นำที่ดีมี leadership ไหมสำหรับผมที่ทำงานกับพี่เทงมามี นี่เขาตอบแบบนี้เป็นผู้นำที่ทันยุคทันสมัยด้วยในยุคของใช้การใช้เทคโนโลยี โอเค เปิดโอกาสให้คุณนะเพราะว่าผมพาดพิงถึงคุณมา 2-3 วันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่แฟร์ว่าเชิญแต่คนอื่นมาออกแล้วก็มาพูด โอเคพอดี ตรง ดิ ข้าม ฉันเรียบเรียงมาเพราะว่าดิฉันต้องบอกก่อนว่าภาษาไทยดิฉันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ดิฉันเลยอ่านเลขผิดบ่อยนะคะเพราะว่าดิฉันศึกษาที่ต่างประเทศมาตั้งแต่อายุ11 ขวบ แล้วก็เรียนมหาวิทยาลัยอินเตอร์ก็คือ ที่ไหน ตั้ง เรียนที่ไหน มหิดลอินเตอร์แล้วก็ไปต่อที่โซแอสแล้วก็ UCL ได้ปริญญาโท UCL สองใบค่ะที่อังกฤษค่ะ ถนัดพูดภาษาอังกฤษมากกว่าอย่างนี้เหรอฮะหรือไง คือตอนแรกเขียนกับอ่านภาษาไทยไม่ได้เลยค่ะ ต้องมาเรียนตอนที่กลับมาที่ไทยอะค่ะเรียนแบบจ้างครูมาสอนนะคะ No kidding ใช่ค่ะ Is that real Yeah, it is. Why would I lie? Wow You didn't know Thai before this I know Thai, like my I mean, family you don't speak have- Thai, but it's okay. not my first language. All right Sweet I would say that it's a mother tongue, Okay. but a first language and a mother tongue, you have to separate between a first language and a mother tongue. Right. Because a mother tongue is like what the language that your mother speaks to you. Right Right? But the first language is the first language that you learn to read and write at school. Okay Isn't that correct?
Yeah, I just find it surprising because your Thai is very good. So I didn't know that. Yeah, you can write Thai. maybe I'm smart. I'm just kidding. โอเค anyway ต่อคุณเรียบเรียงมาเชิญครับ ค่ะ ก็ดิฉันต้องบอกตั้งแต่ต้นนะคะว่าตำแหน่งของหัวหน้าพักเนี่ยไม่ใช่เก้าอี้ประดับนะคะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่ใช่สนามทดลองความกล้าหรือสนามเด็กเล่นนะคะคุณรู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเกมในรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมันไม่แฟร์นะคะแล้วก็รู้อยู่ตั้งแต่ต้นแล้วว่าพรรคสีน้ำเงินดิฉันไม่อยากเอ่ยชื่อพรรคเดี๋ยวก็โดนฟ้องอีกชื่อพรรคสีน้ำเงินเนี่ยคุมเกมทั้งเสียงสวและองค์กรอิสระทั้งหมดนะคะเขาคุมทั้งหมดเป็นของเขาทั้งหมดนะคะรู้ว่าองค์กรอิสระจำนวนมากไม่ได้อยู่บนดุลที่มีอำนาจที่เป็นกลางแม้แต่น้อยคุณสังเกตเห็นได้จากการตัดสินคดีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ฝ่ายประชาธิปไตยโดนตลอดใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นคุณทิมพิธาไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรการตัดสิทธิ์แบบไม่เป็นธรรมนะคะแม้กระทั่งว่ากลุ่มอีกฝั่งตรงข้ามที่มีคดีถือหุ้นเหมือนกันก็ยังรอดแต่ว่ากลุ่มคนที่ถือหุ้นที่อยู่พรรคเราโดนตัดสิทธิ์เรียบใช่ไหมคะหุ้นสื่ออันนี้ที่ฉันพูดถึงหุ้นสื่อใช่ไหมคะคืออันนี้ที่ฉันไม่ต้องอธิบายอยู่แล้วทุกท่านในนี้ก็น่าจะทราบถึงความไม่เป็นธรรมของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ประยุทธ์ก็รอดคดี8 ปีใช่ไหมคะธรรมนัสรอดคดียาเสพติดเฮโรอีนเพราะบอกว่ากฎหมายไทยไม่เหมือนกฎหมายที่ออสเตรเลียก็ศาลอาจจะคิดว่ากฎหมายไทยขนเฮโรอีนไม่ผิดกฎหมายอันนี้ที่ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่เป็นไรนั่นคือแต่จุดประสงค์ที่เรสขึ้นนี่มาเพื่อมันไม่มีความเป็นธรรมอยู่แล้วนะคะในองค์กรอิสระแล้วพรรคสีน้ำเงินก็คุมองค์กรอิสระเพราะเขาสามารถที่จะรับรองผู้ที่จะมาอยู่ในตำแหน่งองค์กรอิสระได้ไม่มีอำนาจในการคัดเลือกแต่รับรองหมายความว่าถ้าคัดเลือกมาเขาไม่ถูกใจเขาก็เอาคนใหม่บอกไม่เอาคนนี้ไปเอาคนใหม่มาเขาก็เอาคนที่เขาถูกใจมันแตกต่างกันยังไงคะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณเท้งไม่มีความสามารถโอเคเราอยากจะหาคอนเนคชั่นตรงนั้นนิดนึงค่ะเดี๋ยวดิฉันจะค่อยๆไปค่ะเรารู้ว่าโครงสร้างรัฐธรรมนูญถูกออกแบบมาเพื่อกันไม่ให้เสียงประชาชนเนี่ยเต็มใบชนะเต็มใบตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่เมื่อรู้ทั้งรู้แบบนั้นอยู่แล้วเนี่ยทำไมยังเลือกที่จะเดินเข้าไปเติมความชอบธรรมให้กับเขายกมือยก14 ล้านเสียงใส่พานให้กับเขาไปเป็นนายกคะโอเคผมเข้าใจประเด็นของคุณกำลังจะบอกว่าไปโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกทำไมใช่โอเคทั้งที่รู้ว่าเขามีองค์การสีดำชั่วขนาดนี้อยู่ข้างเขาใช่ไหมคะองค์กรอิสระทั้งหมดทั้งกกต.ทั้งสตง.ถล่มทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วแต่คุณไปให้อำนาจไอ้คนชั่วพวกนี้มันมีตำแหน่งต่อไปแล้วไปให้ความชอบธรรมกับพวกเขาทั้งที่คุณรู้อยู่แล้วว่าสีน้ำเงินเป็นคนคุมใช่ไหมคะนี่หนึ่งประเด็นนะคะแต่ดิฉันจะเปรียบเทียบว่าคุณไปด่าพรรคเพื่อไทยโดยตลอดดิฉันไม่ได้เข้าข้างพรรคเพื่อไทยดิฉันก็ด่าพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดเหมือนกันแต่คุณเนี่ยไปด่าพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดว่าโอ้ยอะไรนะสู้ไปกลับไปเนี่ยมันไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรหรอกมันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยหรอกแล้วสุดท้ายเป็นยังไงคุณก็ไปลดบาร์ของคุณเองคุณไปโหวตให้สีน้ำเงินไม่แย่กว่าเหรอใช่ไหมคะคุณไปยอมจำนนกับอำนาจที่ไม่เป็นธรรมที่กดขี่ประชาชนคุณไปยอมจำนนกับอำนาจองค์กรอิสระคุณไปยื่น14 ล้านเสียงให้กับพวกเขาถูกไหมคะแล้วอย่างนี้คุณจะมาโวยวายเหรอว่าโอ๊ยไม่ทำตามสัญญาคุณเห็นวาร์ปแรกคุณก็เห็นแล้วว่าเขาไม่ทำตามสัญญาแน่นอนใช่ไหมคะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการโหวตคุณอนุทินแต่เสียงข้างน้อยมันจะมีประโยชน์อะไรอะคะคุณในเมื่อมติพรรคมันออกมาเป็นแบบนี้ดิฉันก็ต้องโหวตตามมติพรรคถูกไหมคะแล้วคืนนั้นคุณรังสิมันต์โรมก็โทรมาหาดิฉันบอกว่ารู้ใช่ไหมว่าวันพรุ่งนี้ตอน8 โมงเช้าต้องโหวตให้คุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกดิฉันก็บอกว่าทราบค่ะว่าดิฉันต้องโหวตให้หนูท่อดิฉันพูดแบบนี้แล้วเขาก็ขำแล้วก็บอกว่าแต่มันเป็นมติพรรคนะแก้วก็ต้องทำตามเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เขาไม่พอใจดิฉันก็เข้าใจในเรื่องนี้เพราะดิฉันก็เคยขัดมติพรรคมาแล้วเรื่องนึงแล้วก็ถูกต่อว่าเรื่องข้างที่อย่างนี้นะผมขอมาประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคุณเท้งเพราะว่าคุณฟาดคุณเท้งถูกต้องไหมผมพอจับประเด็นได้แล้วเดี๋ยวผมจะได้ไปต่อในเรื่องของบัตรเลือกตั้งด้วยอย่างนี้แล้วทำไมคุณเอามติพรรคมติความหมายคืออะไรความหมายคือเสียงส่วนมากที่เขาเห็นด้วยถูกต้องไหมว่าจะโหวตให้คุณอนุทินใช่ค่ะแล้วแต่คุณกำลังโยนทุกอย่างเหมือนคุณโยนไปที่คุณเท้งอยู่คนเดียวอะว่าคุณเท้งคุณไม่เอาไหนทั้งที่มันเป็นคุณเท้งเปรียบเทียบเหมือนกับตันเรือ
เหมือนกัปตันขับเครื่องบินถูกไหมคะเหมือนกัปตันเรือเหมือนกัปตันขับเครื่องบิน ถ้าเป็นรถม้าก็เป็นคนคุมกลุ่มบังเหียนถูกไหมคะคนกลุ่มบังเหียนเนี่ยต้องรับผิดชอบถูกไหมคะถ้าเรือไททานิคล่มอ่ะแล้วเกิดเป็นความผิดของลูกเรือคนหนึ่งอ่ะกัปตันต้องเป็นคนรับผิดชอบถูกไหมคะเพราะเขาต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีคุณมีศักดิ์ศรีคุณเป็นผู้นำไม่มีความรับผิดชอบยังไงไปโทษลูกน้องได้ยังไงโอเคนั่นหมายความว่าไม่ใช่มาร้องไห้แล้วบอกว่าโอ้ยวิธีความตัดสินใจของผมคนเดียวแต่คุณเป็นกัปตันคุณคุมบังเหียนอยู่บังเหียนอยู่กับคุณแสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ที่พรรคประชาชนถดถอยกว่าปี 66ขนาดนี้คุณกำลังจะบอกว่าก็เพราะว่าการนำของคุณเท้งที่ทำให้พรรคเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันไม่ใช่การนำของคุณเท้งค่ะมันเป็นมติของพรรคแต่เมื่อมติของพรรคมันทำให้การตัดสินใจเนี่ยล้มเหลวในที่สุดใช่ไหมคะคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือหัวหน้าพรรคถูกไหมคะคุณเข้าใจไหมคะว่าตัวดิฉันยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่านายกญี่ปุ่นไปตีกอล์ฟกับนายกเกาหลีใต้แล้วมีประชาชนจำนวนมากออกมาไม่พอใจมาประท้วงเข้าล่าออกจากตำแหน่งแสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าคุณเท้งต้องลาออกจากตำแหน่งใช่ไหมณตอนนี้ถูกต้องค่ะลาออกถูกต้องค่ะแสดงความรับผิดชอบใช่ค่ะถ้าเขาทำคุณจะโอเคหมายถึงว่าใช่ค่ะจริงๆควรจะลาออกตั้งแต่ตอนที่อนุทินผิดสัญญาแล้วค่ะโอเคควรจะลาออกตั้งแต่ตอนที่ยุบสภาแล้วค่ะโอเคเพราะฉะนั้นมุมมองต่างๆผมไปเซ็น MOA มาผมขอโทษที่ทำไม่สำเร็จผมขอลาออกเพราะเรื่องนี้ทำไม่สำเร็จแล้วทำให้ประเทศชาติยับเยินจนกระทั่งว่าการที่เราโหวตให้อนุทินครั้งนั้นเป็นการทำมอบความไว้วางใจของคนทั้ง70ล้านคนให้เลือกอนุทินจนชนะเป็นนายกทุกวันนี้อย่างนี้นะผมมันผิดถึงขนาดนั้นนะคุณมันไม่ได้ผิดแค่ยุบสภาแต่มันผิดถึงขั้นที่ว่าเราแพ้เลือกตั้งทั้งประเทศแล้วเราไปให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนโดยการที่เราไปโหวตคนเขาก็ไปอนุทินไปหาเสียงแน่นอน1,000,000%ว่าโอ้ยเลือกพรรคประชาชนเหรอเดี๋ยวก็โหวตให้อนุทินเป็นนายกอย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ยเขาชนะเลือกตั้งอันนี้ชัดเจนแล้วเพราะว่าสถิติการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้ดิฉันไม่ได้มโนขึ้นมาเองน้ำเงินทั้งประเทศเพราะฉะนั้นพอผลเลือกตั้งออกมาตรงนี้แล้วดิฉันไม่ได้เรียกร้องให้ลาออกตั้งแต่ตอนที่คุณอนุทินเขาตบัดสัตย์นะคะหรือว่าตอนที่เขาผิดสัญญาเรื่องรัฐธรรมนูญนะคะแต่ดิฉันเรียกร้องเพราะคุณไปมอบความไว้วางใจให้กับพรรคน้ำเงินไปโหวตจนกระทั่งว่าเขาชนะเลือกตั้งโอเคอย่างนี้คุณแก้วตาผลกระทบมันยิ่งใหญ่มากมันไม่ใช่แค่ยุบสภาผลกระทบคือทำให้คุณแพ้เลือกตั้งแล้วทำให้น้ำเงินชนะทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาได้แค่1 ล้านคะแนนก่อนหน้าที่พรรคส้มจะโหวตให้เขาได้แค่1 ล้านคะแนนผมเข้าใจประเด็นละอย่างนี้คุณแก้วตาผมขออนุญาตนะพี่ตู่รับผิดชอบเดี๋ยวนี้พี่ตู่เราวิเคราะห์การเมืองมาค่อนข้างเยอะเนาะก่อนที่มันจะมาถึงวันนี้นะคุณตู่นะแล้วก็นักวิชาการหลายๆท่านนะแล้วก็จะพูดเป็นทำนองเดียวกันนะบอกว่าที่วันนี้พรรคภูมิใจไทยแข็งแรงได้ขึ้นมาเพราะพรรคประชาชนซึ่งมันไปสอดคล้องกับสิ่งที่คุณแก้วตากำลังจะสื่อสารใช่ไหมคุณตู่คือมันก็เป็นอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่าพอไปโหวตให้เขาก็ใช้โอกาสที่ไม่เปลืองแล้วก็ทำเป็นนะครับทั้งจัดทัพนักการเมืองนะครับจัดทัพทุกชนิดแล้วก็การหลั่งไหลของบรรดาพรรคการเมืองถ้าไม่ได้เป็นนายกเนี่ยนะครับนักการเมืองก็ไม่ได้หลั่งไหลเข้าไปเพราะฉะนั้นมันก็คือจุดเปลี่ยนแม้กระทั่งนี้นะครับขณะนี้ในการเดินเกมจะตั้งรัฐบาลก็ตามแต่ว่าก็ต้องดูกันนานๆนะครับวันนี้ก็แค่ว่านะครับพรรคเพื่อไทยรับเทียบเชิญเนี่ยกองเชียร์นะครับทั้งสองฝ่ายนี่ก็ฟาดกันแล้วเพื่อไทยก็เปลี่ยนโลโก้จากแดงมาเป็นน้ำเงินแล้วมันก็สารพัดวันนี้เองนะคุณผู้ชมใช่ไหมวันนี้เองนะครับตอนแรกพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวก่อนใช่ไหมแถลงข่าวนั่งแล้วก็บอกว่าโอเคทางด้านของพรรคภูมิใจไทยเรามีภาพแม่ทีมงานมีทางด้านของพรรคภูมิใจก็มีการติดต่อประสานมาแล้วเดี๋ยวเราจะยกขบวน IR ไปที่แล้วนี่เป็นภาพต่อเนื่องหลังจากนั้นไม่นานก็คือภาพนี้ทีนี้เนี่ยในการเจรจาทางการเมืองก็ต้องดูนานๆนะในช่วงระยะเวลา2 เดือนเนี่ยตอนคราววิกป้อมจะได้ไหมครับนะครับไปโหวตให้คุณนุ้งอิงนั่งแถลงกันเป็นเรื่องเป็นราวนะพอจะตั้งรัฐบาลถูกเขี่ยวออกคือประเทศไทยเนี่ยจับมือนะครับไม่ว่าจับมือตรงจับมือไขว้ชูมือก็อย่าเพิ่งไปเชื่อในรอบแรกดูกันนานๆนะครับผมว่ายังมีอะไรแปลกๆกันอีกหลายๆเรื่องอยู่แสดงว่าจะมีอะไรแปลกๆจากนี้มีอะไรจะพลิกโผจากนี้คืออย่างที่ผมเคยบอกว่าเวลานักการเมืองเวลาเขาจับมือแบบเนี้ยคือพร้อมจะสะบัดได้ทุกเวลาแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นตกลงไง
นี่ แต่ว่า อันนี้แค่อย่างนี้ แค่อย่างนี้มันอย่างนี้ยังไอ้นี่เพียงแค่เริ่มต้น อ๋อนี่เขาใช้แค่นี้ แต่ว่า ยังไม่อย่างนี้ พอเวลาเนี่ยครับเจรจาหลากหลายพรรคก็แบบนี้เวลาสะบัดมันง่าย อ๋อไหนลองสะบัดให้พี่ เวลาถ้าสุกับนักการเมืองนี่พร้อมสะบัดตลอดเวลา อ๋อเลย ไอ้วันนี้แค่เบื้องต้นยังไม่ได้เจรจาว่ากระทรวงไหนอย่างไรนะครับ แต่เพื่อจะบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เจรจากับพรรคที่3นะถ้ากล้าทำก็เพื่อไทยก็จะแบบนี้นะแบบนี้นะกล้าทำว่าไงเห็นไหมคือหมายความว่าคือการเมืองก็บอกว่าอย่าตั้งเงื่อนไขสูงนะแม้พวกนี้มันก็ตั้งเงื่อนไขแบบนี้นะเห็นไหมเพราะลีลาทางการเมืองผมก็ยังดูว่านี่นะครับ วันนี้ก็คือไอ้วิธีการตั้งแต่การประกาศยกเลิก MOU ปี 44 รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยนะครับทำให้ประเทศไทยป่วยเนี่ยหรือแม้กระทั่งดัชนีเรื่องความโปร่งใสสารพัดมันยังไม่ง่ายหรอกนะครับเพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะหน้าแตกหน้าแหกกันบ้างการเมืองเขาต้องดูกันเป็นตอนๆนะแต่ว่าลงทุนถึงขนาดไปเปลี่ยนสี อันนี้หลายตอน เดิมเนี่ยเป็นสีนี้อยู่แล้วแล้วตอนหาเสียงไปทำเป็นสีแดง แล้วเวลาพอไปจับมือสีน้ำเงินเข้าพวเลยนะครับเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่เดี๋ยวพอหน้าแหกแล้วมันจะขำเอาอย่างนี้คุณผู้ชมหน้าแหกหรือไม่แหกเราไม่รู้นะฮะแต่ต้องดูกันยาวๆที่คุณตู่พูดนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยฮะบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าววันนี้ครับฟังครับขอให้เรากลับมาทำงานด้วยกันนึกถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักนะครับเรื่องอะไรที่มันไม่เข้าใจกันในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาต้องลบออกไปให้หมดแล้วก็เดินไปข้างหน้านะครับแล้วก็ขอความร่วมมือที่จะทำงานร่วมกันทำงานแบบร่วมกันจริงๆไม่มีการแบ่งว่าแบ่งเส้นแบ่งเขตนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมกันในฐานะที่เป็นรัฐบาลด้วยกันแล้วก็บริหารราชการแผ่นดินไปด้วยกันด้วยประสิทธิภาพแล้วก็ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศของเราครับตอนที่คุณอนุทินแถลงนะครับดูหน้าอาจารย์เชนนะครับ อาจารย์เชนก็มองด้วยกำลังคงคิดอะไรอยู่หลายอย่างในสมองไม่น่าออกจากห้องทดลองเลย อยู่กับกล้องจุลทรรศน์ดีๆ อุตส่าห์ส่องแล้ว รู้จักแต่พยาธิไม่รู้จักคน อย่างนั้นมันกล้องจุลทรรศน์แต่ก็ต้องยอมรับว่าอาจารย์เชนออกมาแล้วก็ถือว่าทำให้พรรคเพื่อไทยมันก็ดีนะดีอย่างก็ต้องยอมรับนะคือการเมืองเนี่ยมันก็เหมือนกับพวกทารกบูลิมบรรดาเจ้าพ่อทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ตายกับบรรดาเจ้าพ่อด้วยกันนะตายกับทารกบูลิมเพราะไอ้เด็กมันไม่รู้จักเอาเหล็กขุดชาร์ปไปแทงตายพอไอ้นู่นตายก่อนแล้วจึงรู้ว่าเจ้าพ่อเป็นใครเอาตกใจหลังจากแทงไปแล้วนะสภาพการเหมือนคนใหม่ๆออกมาเนี่ยนะครับจะห้องทดลองนั่นแหละอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพูดคุยกันต่อแต่แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอกลับมาที่เรื่องของการโหวตสิ่งที่คุณแก้วตากำลังพูดโหวตนายกให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีถูกต้องไหมฮะแต่เนี่ยมันมีคนก็ทักมาถ้าไม่โหวตให้คุณอนุทินก็เพื่อไทยได้ไปเพื่อไทยก็ได้ไปสิครับใช่แล้วเราก็จะโดนหักหลังอีกแบบรอบที่แล้วใช่ไหมคะคนก็จะพูดแบบนั้นแล้วพรรคก็ให้ผลแบบนั้นตอนที่เขาให้เลือกระหว่างว่าจะโหวตระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยซึ่งคนในพรรคก็ต้องยอมรับว่าไม่มีใครเชื่อใจพรรคเพื่อไทยแล้วเพราะว่าโดนตบัดสัตว์ไปแล้วรอบหนึ่งถูกไหมคะก็ความไว้วางใจเนี่ยก็ถือว่าไม่มีมันก็เลยกลายเป็นว่ามติพรรคเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าไปโหวตคุณอนุทินทางที่มันก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้อะค่ะแล้วแต่ว่าทีเนี้ยแต่ดิฉันมาคิดอีกแบบหนึ่งอะค่ะว่าถ้าเรางดออกเสียงโดยที่เราไม่โหวตทางเพื่อไทยแล้วก็ไม่โหวตทางภูมิใจไทยเราเพื่อไทยได้เสียงส่วนมากไปเพราะเขาเป็นเสียงส่วนมากในฝั่งที่จะเป็นฝั่งร่วมรัฐบาลอยู่แล้วคือตามหลักการประชาธิปไตยเนี่ยคนที่มีสมาชิกพรรคมากที่สุดจะต้องเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้วใช่ไหมคะนี่คือหลักการประชาธิปไตยทั่วโลกถ้าไม่งั้นรัฐบาลจะไม่มีความเสถียรก็คือจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยซึ่งไม่มีมาก่อนในโลกนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะถูกอภิปรายแล้วก็ไม่ไว้วางใจแล้วก็ยุบสภาในที่สุดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขามีความชอบธรรมในหลักการประชาธิปไตยในการที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในตอนนั้นแต่ว่าเราไปโหวตให้พรรคอนุทินเพื่อที่เราต้องการที่จะบังคับให้คุณอนุทินเนี่ย
แก้ไขรัฐธรรมนูญตามเงื่อนไขของเราใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดเขาไม่ทำตามเราก็จะขู่ว่าซึ่งเราก็ทำไปแล้วนะในวันยุบสภาก็คือขู่ล่ารายชื่อว่าจะไปอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วคุณอนุทินจะหลุดคุณอนุทินก็เลยยุบสภาเลยใช่ไหมคะเพราะเป้าหมายของพรรคประชาชนตอนนั้นคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ทีนี้ในความคิดของดิฉันเนี่ยฉันคิดว่าการที่เรางดออกเสียงจะเป็นผลเสียน้อยที่สุดกับพรรคเราเพราะอะไรถึงพรรคเพื่อไทยมันจะทำระยำตำบอลยังไงก็ตามดิฉันไม่ได้บอกว่าเขาทำแต่ดิฉันนี่อุปมาอุปไมยว่าถึงแม้ว่าต่อให้เราโหวตเรางดออกเสียงไปแล้วเขาได้เป็นนายกแล้วเขาไปทำระยำตำบอลเกิดเหตุการณ์หาดใหญ่แล้วบริหารล้มเหลวแล้วนู่นนี่นั่นแบบมันแย่ยังไงมันไม่ใช่ความผิดเราไม่ได้โหวตให้เขาถูกไหมคะเรางดออกเสียงถูกไหมคะแต่พอเราไปโหวตให้ภูมิใจไทยแล้วเขาไปทำระยำตำบอลจนกระทั่งว่ามันบริหารจัดการน้ำท่วมเสียหายเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะไม่รวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดระหว่างที่ภูมิใจไทยได้ดำรงตำแหน่งอยู่แล้วก็โดนโจมตีโดยประชาชนรวมถึงเหตุการณ์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเหตุการณ์ที่สนับสนุนสงครามในชายแดนทำให้พลเรือนและทหารชั้นผู้น้อยเสียชีวิตเป็นจำนวนมากไปดราม่าไปร้องไห้ตามโรงพยาบาลเพื่อที่จะเรียกคะแนนความสงสารจากประชาชนให้มาโหวตตัวเองแต่ตัวเองก็ยังสนับสนุนให้ส่งทหารคนยากคนจนที่เป็นทหารชั้นผู้น้อยไปตายในสนามรบต่อแล้วยังมาให้ความชอบธรรมว่าทหารเหล่านั้นอยากไปเองเอ้าก็เขาเป็นคนจนคุณให้เงินเขาก็อยากได้เงินสิถูกไหมคะเขามีโอกาสอะไรมันเป็นภาวะทางเศรษฐกิจที่บังคับแล้วก็เป็นการคือมันคล้ายๆกับที่อเมริกาค่ะที่คนที่ไปเป็นทหารตอนแรกเขาคิดว่าจะสนุกสนานเนี่ยเหมือนเกม Counter Strike แต่พอไปถึงเห็นเรื่องจริงแล้วเป็น PTSD เป็น PTSD ก็คือเป็นโรคที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนอนไม่หลับเป็นภาวะเครียดหลังจากที่เจอเหตุการณ์ที่มันแรงมากๆคนคอขาดคนหัวขาดเพื่อนตายแล้วก็มีทหารไทยออกมาอัดคลิปบอกว่ามันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดในระหว่างที่ยังได้ยินเสียงระเบิดอยู่ข้างหลังเพื่อนผมเพิ่งตายไปเมื่อวานอะไรคืออะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วมันเป็นเรื่องที่ควรเกิดเมื่อประมาณ70 ปีที่แล้วสมัยสงครามโลกมันไม่ควรจะมาเกิดสมัยนี้เพราะฉะนั้นคุณแก้วตากำลังจะบอกว่าถ้าเลือกได้นะตอนนั้นคือไม่โหวตใครดีกว่าใช่เพราะว่าเราให้เพื่อไทยถูกต้องค่ะโอเคเข้าใจแล้วถูกต้องค่ะเพราะว่าในเมื่อเราโหวตให้ภูมิใจไทยไปแล้วปุ๊บเนี่ยคนมันก็จะมองได้ว่าอ้าวที่อนุทินไปสนับสนุนสงครามทำให้ทหารชั้นผู้น้อยแล้วก็พลเรือนตายเป็นจำนวนมากก็เพราะว่าพรรคประชาชนเป็นคนถูกต้องโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจประเด็นแล้วครับอย่างนี้คุณผู้ชมครับอันนี้คือคุณเท้งพูดถึงกรณีของคุณแก้วตาใช่ไหมอ่านนะสั้นๆนิดเดียวนะครับเขาบอกว่าที่ผมและทางพรรคไม่เคยออกมาตอบโต้เลยทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคละหลายครั้งรวมถึงครั้งนี้ด้วยเราไม่ต้องการทำร้ายคนที่เคยเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกันมาพรรคมีเหตุผลมีสาเหตุผมมีสาเหตุที่ไม่ส่งเขาต่อนอกเหนือจากเรื่องของการทำหน้าที่ในสภาในอดีตที่สาธารณชนอาจจะรับทราบกันดีเรื่องการอภิปรายหลายๆครั้งที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมแต่มีเหตุผลที่หนักมากกว่านั้นที่เราไม่ควรพูดถ้าเราพูดจะเป็นการทำร้ายเขาเอาเป็นว่าผมไม่อยากทำร้ายเขาคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิพูดเอาไว้แบบนี้เกี่ยวกับกรณีของคุณแก้วตาค่ะมันมีอะไรรุนแรงขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับแต่ผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไรค่ะก็โอเคค่ะมันก็มีเรื่องทางสุขภาพจิตนะคะที่เป็นไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ในสาธารณะเพราะว่าก็เป็นจรรยาบรรณทางการแพทย์ซึ่งก็โอเคว่าอาจจะไม่อยากมาเปิดเผยก็เป็นสิ่งที่ถูกแต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องทางการเมืองที่ดิฉันคิดว่าประชาชนเนี่ยสามารถที่จะพูดแล้วก็สามารถที่จะมีบทสนทนาได้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวเรื่องสุขภาพหรืออะไรก็อันนี้ก็เป็นโอเคหมายถึงเรื่องสุขภาพส่วนตัวของคุณเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณให้ละเว้นเป็นส่วนที่เข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณเท้งจะพูดทำไมเพราะว่าการพูดออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำร้ายดิฉันเรียบร้อยแล้วถูกไหมคะโอเคแต่ถึงเขาจะบอกว่าไม่อยากทำร้ายแต่คุณก็ทำร้ายเขาอยู่หรือเปล่าในการพูดเกี่ยวกับไม่ดีเกี่ยวกับเขาหลายๆเรื่องคุณคะคน60 ล้านคนในประเทศนี้คนด่าคุณเท้งกี่คนนะดิฉันคนเดียวเหรอคะถูกไหมคะดิฉันเป็นประชาชนนะดิฉันไม่ใช่สสแต่คุณเท้งเขาไม่ได้พูดอะไรที่เสียหายเกี่ยวกับตัวคุณนะแค่บอกโอเคเขาก็ไม่อยากทำร้ายคุณอันนี้ถือว่าทำร้ายแล้วก็ไม่ได้อยากทำร้ายแต่บอกว่ามีเรื่องที่หนักหนามากแต่เขาไม่ได้พูดถึงอะไรนะผมไม่รู้นะผมรู้จักคุณเมื่อกี้นี่โอเคแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ควรจะเมนชั่นเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวถูกไหมคะได้ครับโอเคคุณแก้วตาเข้าใจละงั้นเราก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเราจะไม่พูดก่อนทนายอั๋น
ผมขออนุญาตนะทั้ง3ท่านเลยนะครับทีมงานเปิดคลิปกกตเพิ่มเติมได้ไหมฮะมีอีกหลายท่อนนะที่อยากจะให้วิเคราะห์กันเพิ่มเติมช่วงที่นักข่าวถามกกตที่แถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายนี้นะครับฟังครับท่านวราพงศ์นะฮะสุวจรไทยรัฐนะเอาแค่ yes หรือ no แค่นี้พอถ้าด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่สามารถไปเอาต้นขั้วออกมาได้ขั้วหนึ่งแล้วสามารถที่จะไปหาบัตรลงคะแนนเนี่ยแล้ว QR code หรือว่าไอ้ตัวเนี่ยไอ้ขอโทษไอ้แบบบาร์โค้ดเนี่ยมันแมทชิ่งกันแปลว่าเราสามารถบอกได้ว่าคนคนนั้นเลือกใครใช่หรือไม่ใช่ครับเอาว่าถ้าออกมันสามารถออกมาจากที่เก็บมาแล้วเนี่ยได้หรือไม่ได้แค่นี้พอพูดแบบนี้ดีกว่าขอแค่นี้ครับท่านมันตอนนี้คนดูไลฟ์อยู่เขาสับสนขอแค่ yes หรือ no คือถ้าพูดแบบนั้นเดี๋ยวอย่างนี้ครับพี่เต้คือ yes ใช่ไหมท่านไม่อยากรู้จริงๆทางพี่เต้คะขออนุญาตให้ทางบนเวทีแถลงนิดนึงนะคะเพราะว่าเราต้องให้มีการสื่อสารกันนะคะจะไม่มีการบังคับแบบนั้นเดี๋ยวเราให้ทางบนเวทีตอบก่อนนะคะพี่เต้คะขอบคุณค่ะผมมาอย่างที่ผมนำเรียนนะครับครับเป็นไปได้ยากนี่เท่ากับเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเป็นมันอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าคนจะทำเนี่ยก็คือมีเจตนาทุจริตแล้วนะครับเข้าไปเปิดหีบบัตรเลือกตั้งนะครับก็เป็นความผิดตามกฎหมายแล้วครับซึ่งถ้าทำก็จะเจอแมทชิ่งกันได้อย่างนี้อย่างนี้พี่เต้ไม่ผมอยากรู้จริงขอบคุณสื่อท่านนี้ถามแบบตรงไปตรงมาขอ yes or no ทนายอันฟังแล้วเป็นยังไงครับในการตอบมันตอกย้ำอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันส่งสัญญาณอะไรให้กับคุณหรือเปล่าที่กกตตอบมันต้องเย็ดอยู่แล้วครับแต่ว่าเขาก็พยายามจะเลี่ยงนักข่าวรู้ทันก็เล่นบทแบบอย่าบังคับอะไรเงี้ยนะครับซึ่งวันนี้ถามว่าได้ความจริงไหมครับก็ไม่ได้ความจริงหรอกแต่เพราะว่าความจริงประชาชนรู้อยู่แล้วโดย make sense อยู่แล้วครับเพราะเขาทดสอบก่อนหน้านี้ถูกไหมทดสอบลองยิงเล่นๆไปแล้วครับยิงปุ๊บขึ้นปั๊บอย่างเงี้ยก็ผมเรียนย้ำนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันคืออย่างนี้นะครับเมื่อกี้พูดถึงพรรคเพื่อไทยที่ไปจับมืออะไรกันเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยโพสต์เนี่ยก็ยังแทบจะลบโพสต์หรือว่าต้องจะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ทันประมาณสัก5 นาทีหรือ10 นาทีก่อนหน้านั้นเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยโดยทีมกฎหมายอาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าจะดูหลักฐานและเตรียมจะไปเล่นประเด็นเดียวกับผมเนี่ยแต่หลังจากนั้นคล้อยหลังข่าวติดมาเลยบอกเตรียมจะไปพรรคภูมิใจไทยตกลงคุณดึงเชงหรือมันเกิดอะไรหรือไปยังไงใช่มีผมอุตส่าห์ดีใจใช่มีโพสต์หนึ่งที่บอกมาจากพรรคเพื่อไทยใช่ไหมที่บอกเขาเตรียมที่จะไปเดินเรื่องอะไรนะผ่านผู้ตรวจการเนี่ยเหมือนกันช่องทางเดียวใช่ครับแล้วปรากฏว่าไปโผล่ก็จะงงเลยครับว่าส่งลงอาจารย์ชูศักดิ์จะไปยังไงทางนี้จะไปยังไงเพราะมันสวนทางกันถูกไหมครับเพราะถ้าไปยื่นปุ๊บนั่นหมายถึงคุณเลือกช่องทางที่จะล้มกระดานในการเลือกตั้งครั้งนี้แต่ถ้าไปช่องทางในการจับมือเดินหน้าต่อจัดตั้งรัฐบาลมันใช้เวลาเหลี่ยมกันไม่เกิน5 นาที10 นาทีอย่างเงี้ยเราก็งงหรือว่าแยกกันทำหรือยังไงผมก็อยากให้พรรคเพื่อไทยชัดเจนแล้วนะครับว่าตกลงยังไงว่ายังจะเดินหน้าเรื่องนี้หรือเปล่าใช่ไหมฮะว่ายังจะเดินหน้าเรื่องของการตรวจสอบซ้ายหรือขวาเดินเลือก2 ทางได้ไหมล่ะเนี่ยทางหนึ่งคุณก็ไปเนี่ยไปร่วมบอกว่าจับมือกันแล้วเดี๋ยวคุยกันว่าจะตั้งร่วมรัฐบาลยังไงความจริงเนี่ยครับทุกพรรคพันธกิจของพรรคการเมืองคือการเสริมสร้างประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นและทำนะครับพิสูจน์ความจริงว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สุจริตเที่ยงธรรมตามรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรควรจะวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก่อนแล้วเดินหน้าทำเรื่องนี้ก่อนโอเคถ้าพิสูจน์ได้แล้วโดยกระบวนการหน่วยงานหรือศาลแล้วเนี่ยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สุจริตเที่ยงธรรมตามรัฐธรรมนูญค่อยมาจับมือกันไม่ได้หรือเอาให้เคลียร์ไปก่อนว่าไอ้ตรงนี้ไม่มีปัญหานะที่เราเคลือบแคลงสงสัยเคลียร์ทุกประเด็นจบแล้วคุณก็ค่อยมาจับตั้งรัฐบาลใช่ครับแต่ในความเป็นจริงแล้วไอ้การที่จะฟอร์มรัฐบาลมันคือพอเลือกตั้งพอรู้ผลเสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนมากเขาจะคุยกันเสร็จปุ๊บแล้วก็พยายามที่จะจบก่อนที่จะมีการรับรองผลการเลือกตั้งอีกซะด้วยซ้ำนะทนายอันอันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติหรือเปล่าผมไม่แน่ใจพี่ตู่ก็คือการแต่ทนายอันมีเหตุผลนะที่บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันยังไม่เคลียร์เลยอ่ะคือเดิมเนี่ยนะครับตัวนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ารอผลการเลือกตั้งแต่ว่าผมก็ดูว่ามันนะครับก็เป็นเกมการเมืองที่เจรจาพรรคลำดับถัดไปนะครับข้ามพรรคประชาชนไปแล้วก็ไปที่พรรคเพื่อไทย
ต่อไปก็กล้าทำแล้วก็ไปประชาธิปัตย์ ครับ ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมอธิบายเมื่อตอนต้นเนี่ยว่า การเมืองเนี่ยเวลาพรรคหลักเนี่ยที่เขาจะต้องเจรจาเพื่อจะลดเงื่อนไขนะครับในการที่พรรคร่วมแต่ละพรรคเนี่ยนะครับจะสร้างเงื่อนไขในการเจรจากระทรวงนะครับ ทีนี้ตอนที่มีการเลือกตั้งเสร็จใครก็มองว่าอย่างไรภูมิใจไทยกับพรรคกล้าทำเนี่ยนะครับต้องหนีบกันอยู่แล้วฉีกกันไม่ออกแน่แต่ว่าการเมืองเนี่ยนะครับพอที่เขาเลือกท่วงทำนองเนี่ยศิลปะทางการเมืองก็คือเจรจากับพรรคเพื่อไทยก่อนครับแล้วก็พรุ่งนี้พอสมมติว่าวันถัดไปเจรจากับพรรคกล้าทำก็จะบอกเงื่อนไข ซึ่งแน่นอนที่สุดพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมเชื่อว่ารอบนี้นะครับผมทายเอาดูเงื่อนไขก็ไม่น่าจะหนักหนานะครับหรือว่าจะหนักอะไรก็แล้วแต่ผมก็พอจะทายได้ และเงื่อนไขนี้ก็จะไปอธิบายพรรคกล้าทำว่าเขาอย่างนี้นะครับก็คือหมายความว่าอย่าให้เลือกเลยเราก็เป็นมากันมาเนี่ยคือถ้าไปทางนี้นะครับไปทางนี้ก็เอาไม่ได้ก็หยวนกันไปก็เป็นศิลปะเพื่อพูดง่ายๆว่าหนักนิดเบาหน่อยลดอย่าอะไรกันพอสมควรคือผมดูลีลาอย่างนั้นนะแต่ว่าผมเนี่ยนะครับยังไม่เชื่อสนิทใจนะวันนี้กันเสียด้วยซ้ำว่าสองพรรคนี้ท้ายสุดจะจับมืออะไรกันได้นะเพราะว่าแค่นี้นะครับแค่ตอบเรื่องสงครามไทยกัมพูชาในครม.ว่าไงนะครับเพราะรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยไม่ต้องดูเรื่องการหาเสียงเลือกตั้งนะแม้กระทั่งเรื่อง MOU นะครับหรือว่าเรื่องใดก็ตามคือผมก็ยังมองว่าการเมืองมันจะกลายเป็นเรื่องตลกขบขันกันพอสมควรนะดูเวทีก็เห็นชัดเจนหวดกันหนักดูไม่จืดเลยหัวสวเขากระโดงอีกนะครับสารพัดนะครับบนเวทีไม่เว้นแม้กระทั่งแต่ละวันพอเลือกตั้งเสร็จเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือไอ้สภาพการแบบนี้ประชาชนเนี่ยครั้งที่แล้วก็เหมือนกันนะครั้งที่แล้วนี่ยอมตบัดสัตว์ข้ามขั้วนี่ก็หนักพอครั้งนี้ดูเหมือนนะแล้วคนไปเลือกพวกความจำเสื่อมเมื่อเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมว่าเนี่ยมันจะทำให้ประชาธิปไตยมันถดถอยอ่ะคือมันพอมันมากแต่ผมก็ยังดูว่าวันนี้แค่เริ่มต้นลีลาทางการเมืองแต่นั้นนะมันยังเชื่ออะไรก็ไม่ได้ก็ขนาดลุงป้อมเนี่ยนะครับไปโหวตให้ด้วยซ้ำท้ายถูกเขี่ยออกหลังจากโหวตเสร็จคือการเมืองเนี่ยนะครับกราบใดที่ยังไม่ตั้งเรียบร้อยก็อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรโอเคไปต่ออีกอันนึงได้ไหมฮะไปดูที่เจ้าหน้าที่กกต.สาธิตวิธีการจัดเก็บบัตรลงคะแนนด้วยวิธีการที่แน่นหนาเรามีใช่ไหมฮะเปิดฮะไม่มีใครสามารถเปิดได้ ผมย้ำท่านนะเพราะต้องไปเมื่อเขาจัดการบรรจุเรียบร้อยครับถุงบัตรดีถุงบัตรเสียถุงบัตรไม่เลือกผู้ใดเอาทุกอย่างใส่ลงไปในถุงใหญ่ครับเห็นไหมครับเสร็จแล้วใช้เคเบิลไทยครับคล้องครับท่านดูนะฮะตามขั้นตอนคราวนี้ท่านดูนะเห็นไหมครับเอกสารทั้งหลายเหล่านี้จะต้องไปใส่ไว้ในถุงวัสดุใสชั้นนอกครับนะครับแล้วก็บรรจุกลางและเกลื่อนกลาดเลยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นขั้วเนี่ยหลายเป็น10ออกมาเลยผมก็ได้เห็นเนี่ยผมไม่ได้อยากเห็นผมก็ได้เห็นวันที่ไปลงพื้นที่ชลบุรีเขต 1อย่างเงี้ยผมเข้าถึงแล้วถ้าเทียบกับบรรทัดฐานที่พี่ตู่พูดถึงปี49เพียงแค่กี่รูปนะฮะ3-4 รูปอันเนี้ยต้นขั้วเป็นหลาย10เลยไปหาดูครับชลบุรีเขต 1วันนั้นคืนเกินเหตุเนี่ยแต่เขาบอกนี่แน่นหนามากคุณผู้ชมดูนะฮะนี่เราไม่ได้ตัดเลยนะนี่คุณแก้วตาดูเราไม่ได้ตัดเลยนะเราปล่อยยาวเลยนะครับให้เขาสาธิตนี่เขาสาธิตวิธีการเก็บแบบแน่นหนาเขาบอกงี้นะก็คือใส่ถุงพลาสติกแยกบัตรดีบัตรเสียบัตรไม่ลงคะแนนแล้วก็ซ้อนด้วยถุงพลาสติกอีกชั้นแล้วก็ใส่ใบคะแนนไปแล้วก็รัดด้วยสายเคเบิลไทยแบบนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยรัดสายเคเบิลไทยปุ๊บจากนั้นก็นำถุงบัตรคะแนนเนี่ยนะครับใส่ในหีบบัตรโป๊ะแล้วมีซีลเทปอีกนะฮะอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ล็อกด้วยเคเบิลไทยอีกชั้นหนึ่งเขาบอกแบบนี้แน่นหนาครับนี่นะครับแล้วก็จะมีเรียบร้อยปึ้งนี่เทปกาวซีนแล้วกล่องนี้ก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกหาซื้อได้ที่ช้อปปี้นะ ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมเว็บไซต์นั้นนี่แล้วนี่เขาซีลแบบนี้ครับนี่แน่นหนาครับ
เขาบอกไม่สามารถที่จะเข้าได้เลย ความหมายคือไม่สามารถที่จะเข้าถึง คือใครที่ คน คิด ข้างใน จะซื้อตู้เซฟอะ ฮะ ผมว่าไม่ต้องจ่ายแพงกว่าทำไม เอาถุงพลาสติกกับกล่องกระดาษนี่แหละ เพราะว่ากกตบอกว่านั่นหนาอย่างนี้เหรอ อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนพูดนะกกตเป็นคนพูดนะ บอกว่านี่คือเซฟตี้สุดๆความผมเข้าใจความหมายของเขาไม่ใช่แปลว่าเอ้ยมันทนน้ำทนไฟไม่ใช่แต่กำลังจะบอกว่าแบบเนี้ยมันปลอดภัยมันไม่มีทางที่อยู่ดีๆคนจะมาแบบฉีกแล้วก็แบบเอาออกมาโดยที่มันไม่มีใครรู้ อันเนี้ย ต่อไปให้ท่านเข้าใจเนาะ ซิลอีกชั้นหนึ่งเดียวคือบรรทัดนั่นหมายความว่า อันนี้คือปลอดภัยต้องครั้งนี้เราหมายถึงว่าปลอดภัยว่าชัวร์ว่าไม่มีแบบสามารถที่จะหยิบออกมาแล้วมาแปลงผลอะไรแล้วก็โดยที่คนอื่นไม่รู้ บางคนเขาบอกว่าวิธีง่ายหนึ่งคือกรีดข้างล่างอะ กรีดข้างล่าง เอาคัตเตอร์กรีดข้างล่าง อันนี้คือถ้าทำมาตรฐานควรจะเป็นแบบนี้ไม่เถียงหรอกครับ แต่ว่าไอ้ที่ไม่มาตรฐานหรือจงใจหรือปล่อยทิ้งหรือลืมสับเปลี่ยนกล่องไม่ทันนะครับหรือว่ากล่องไอ้ที่เตรียมไว้ที่บ้านหลังใหญ่ๆของแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่ใช่บ้านใหญ่นะบ้านหลังใหญ่ๆในแต่ละจังหวัดล่ะนั่นคือประเด็น อันนี้ใครทำก็ได้นะครับก็แม่นะครับนักข่าวก็ผมเสียเวลาดูจนจบไหมครับเนี่ย คงจบอ่ะนะ คือเดิมเนี่ยของเราประเทศเราใช้เป็นหีบเหล็กนะแล้วก็มีกระจกให้เห็นจากหีบเหล็กก็มาเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มาเป็นกระดาษต่อไปก็คงเป็นถุงพลาสติกทีนี้ หมายความ เขาบอกว่าแน่นหนาคุณผู้ชมครับ แต่ก่อนหน้านี้มีสุภาพสตรีเสื้อสีแดงที่เดินเข้าไปฝ่ารั้วเข้าไปนะครับแล้วก็ไปเปิดมีไหมเรามีภาพนั้นไหมฮะดูนะครับว่านี่คือแน่นหนาของเขาว่าไม่สามารถที่จะเปิดได้ แต่อันนั้นเข้าใจว่ายังไม่ได้ซีลเข้าใจว่านั้นยังไม่ได้ซีลนะครับแต่ได้ให้ความเป็นธรรมกับกกตบอกว่าแบบนี้ คือพอคนเขาไม่สบายใจเรียงตามลำดับเนี่ยคือแม้บางเรื่องเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นจริงอย่างที่ว่าแต่พอมันไม่สบายใจกันเสียแล้วอะลองขออนุญาตนะครับนี่คือที่ชลบุรีเขต 1อ่ะ โอเคเนี่ยเข้าถึงแล้วผมเข้าถึงบัตรแล้ว อันนี้คุณถ่ายฮะใช่ผมถ่ายเองกับมือเพราะว่ามันเดี๋ยวให้ทีมงานชนะแล้วนะคะอย่างนี้ไม่มีทางตามทันเดี๋ยวก่อนนะฮะมึงเอามัน3อย่างเกิดขึ้นพร้อมกันเอาเมื่อสักครู่นี้คือให้เห็นว่าแน่นหนาหรือไม่แน่นหนาคุณผู้ชมอันนั้นเรื่องนั้นจบนะแล้วทนายอันเปิดให้ผมดูเมื่อสักครู่นี้คืออันนี้คือเขต 1ชลบุรีครับเข้าถึงสื่อนักข่าวนะครับทุกคนเห็นหมดแล้วครับอันนี้เห็นหมดแล้วถูกต้องไหมเนี่ยอันนี้คือที่เขาวางอยู่ตรงนี้ซึ่งเขาบอกว่ามันกำลังรอจัดเก็บอยู่ 10% ที่เหลือใช่ไหมถ้าที่ผมฟังอ่ะคืออันนี้นะครับแน่นหนาหรือไม่แน่นหนาคุณผู้ชมตัดสินอีกทีนึงแล้วพอดีคุณแก้วตาเปิดเอามือถือขึ้นมาอีกอันหนึ่งคือต้องการเมื่อกี้นี่คืออะไรฮะภูมิใจไทยเขารวมเสียงพอในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลแล้วรู้สึกกี่เสียง290 กว่าหรือว่าเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนี่คือเขาทำหายแล้วเนี่ย279นี่ประกาศล่าสุดนะครับ3 นาทีที่แล้วป่ะ3 นาทีที่แล้วเหรอฮะ18 นาที18 นาทีที่แล้วกี่เสียงนะฮะมีภูมิใจไทยเพื่อไทยพลังประชารัฐพรรคเศรษฐกิจรวมไทยเดี๋ยวอะไรบ้างเฮ้ยอันนี้เรื่องอย่างเดี๋ยวแป๊บนึงเขายังไม่ประกาศไหมเพราะว่าคงจะทำผังเพราะว่าเขาต้องไปเจรจากันอีก2 พรรคไม่คุณเดี๋ยวเขาก็แตกกันเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเดี๋ยวเขาก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็แยกแป๊บนึงนะภูมิใจไทยเมื่อกี้มีใครนะมีภูมิใจไทยมีพรรคเพื่อไทยมีพรรคพลังประชารัฐมีพรรคเศรษฐกิจมีพรรครวมใจไทยค่ะมีพรรคไทยทรัพย์ทวีอันนี้คือคาดการณ์ใช่ไหมเป็นการคาดการณ์เป็นการยังไม่เป็นทางการนะมีพรรคปทมพรรคประชาธิปไตยใหม่มีพรรครวมพลังประชาชนค่ะ279ที่นั่งท้วนค่ะ นี่นะฮะยังไม่เป็นทางการนี่พี่ตู่ครับยังเป็นการคาดนะครับความหมายคือภูมิใจไทยเพื่อไทยพลังประชารัฐก็เป็นการเจรจาเรียงกันตามลำดับค่ะแต่ว่าพรรคแรกที่ตกลงก็คือเพื่อไทยที่ไปพบกันอันรูปเขาเรียงลำดับจากเสียงมากไปยังเสียงน้อยยังแต่ถ้าเป็นแบบนี้พี่ตู่คุณตู่จตุพรถ้าเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าไม่มีพรรคกล้าทำอยู่ในนี้คือกล้าทำเนี่ยเขาจะเจรจาถัดจากนี้ไปเขาเรียงแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่3ส่วนพรรคเล็กนี่นะครับก่อนหน้านี้เขาก็ว่ากันไปก่อนอย่างที่ผมบอกมันเป็นศิลปะไงเพราะว่าถ้าไม่เจรจาใครเลยเนี่ยระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคกล้าทำเดี๋ยวเจรจากระทรวงนะครับมันจะยากเพราะฉะนั้นก็เจรจากับเรียงพรรคเพื่อไทยเนื่องจากเสียงมากกว่าพรรคกล้าทำก่อนว่าเงื่อนไขอย่างไรกันบ้างเพื่อจะมาก็เรียกว่ามาปรับมานี่ทางนี้เขาเสนอแบบนี้ทางนี้ว่ายังไงแต่ว่ายังไม่จบโอเคคุณผู้ชมครับ
ช่วยกันโหวตให้หน่อยได้ไหมครับใน YouTube ครับผมถามว่าคุณคิดว่าควรมีการเลือกตั้งใหม่หรือไม่ควรไม่ควรไม่แน่ใจนะครับตอนนี้คนโหวตเข้ามาเกือบ 17,000 โหวตแล้วนะฮะขอสัก 20,000 โหวตได้ไหมวันนี้ลองดูนะครับว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรว่าควรจะมีหรือไม่มีการเลือกตั้งใหม่นะครับคุณผู้ชมอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมคิดเลยนะครับแต่ประเด็นหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะมีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าดร.ทันทีสุขโชติรัตน์ใช่ไหมครับสุขโชติรัตน์ออกมาตั้งข้อสังเกตนะฮะท่านโพสต์ Facebook ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้คุณแก้วตานะทนายอั๋นพี่ตู่สังเกตถึงโรงพิมพ์ครับที่เป็นต้นน้ำในการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเอาโพสต์ของท่านขึ้นมานะครับมีการรายงานในสื่อว่าปีนี้มีบัตรเลือกตั้งทั้งหมด3ใบด้วยกันใช่ไหมแต่ละใบมาจาก3โรงพิมพ์เลยนะ3โรงพิมพ์มีอะไรบ้าง 1. บริษัท TKS เทคโนโลยีจำกัดมหาชนพิมพ์บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตก็คือบัตรสีเขียวต่อมาคือบริษัทจันวานิช Security Printing จำกัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อก็คือบัตรสีชมพูและยังมีอีกโรงพิมพ์หนึ่งชื่อว่าโรงพิมพ์อาสารักษาดินแดนพิมพ์บัตรประชามติก็คือบัตรสีเหลืองซึ่งเขาก็ไปจับตาที่โรงพิมพ์อาสารักษาดินแดนเพราะประธานของโรงพิมพ์นั้นคืออดีตผู้ว่าบุรีรัมย์ครับซึ่งเพิ่งย้ายมาเป็นอธิบดีกรมการปกครองในกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคือใครครับคุณอนุทินชาญวีรกูลครับและเพิ่งมาเป็นอธิบดีเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเองนะครับซึ่งแม้จะมีการระบุไว้ว่าโรงพิมพ์นี้รับผิดชอบเฉพาะบัตรประชามตินั่นหมายความว่าโรงพิมพ์เหล่านี้ก็อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะมีข้อมูลต่างๆเป็นพวก Big Data หรือเปล่าไม่แน่ใจกับ QR Code กับ Bar Code ต่างๆนะผมไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆถ้าอั๋นบอกกับผู้สื่อข่าวประเด็นนี้ใช่ไหมฮะบอกว่าเหมือนมีการหัวประมูลหรือเปล่า ใช่ครับ ในการที่จะล็อกเป้าเอาไว้แล้วจะให้ใครเป็นคนพิมพ์เอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนะนำตัวสสเอกสารอะไรลงประชามติต่างๆข้อเท็จจริงยังไงฮะคุณอนันต์อยู่มาวันหนึ่งนะครับมีคนโทรมาหาผมนะครับเขาก็คือผู้ประกอบการโรงพิมพ์นี่แหละนะครับตอนแรกฟังแล้วก็เข้าใจว่าเฮ้ยน่าจะเป็นการเสียผลประโยชน์โอเคแหละในเมื่อการหัวประมูลเนี่ยนะครับการมันไม่เสมอภาคในการเข้าถึงในการประมูลเนี่ยก็เขาเสียประโยชน์แต่เรารับฟังเพราะเป็นประโยชน์สาธารณะแต่พอมาวันนี้เนี่ยนะครับการที่จะไปจิ้มเอา1 2 3 4เนี่ยผมเชื่อว่ามีวัตถุประสงค์มากกว่าการจะกินหัวคิว 10% 5% 20% ก็น่าจะพวกแบบนี้หรือไม่อย่างไรในการครอบครองข้อมูลหรือเปล่านะครับก็ตั้งเป็นข้อสังเกตอันนี้น่าคิดเหมือนกันนะฮะอันนี้น่าคิดในที่ทนายอั๋นตั้งข้อสังเกตคุณตู่คิดยังไง คืออย่างนี้นะครับในเรื่องโรงพิมพ์อันนี้เป็นส่วนเรื่องประชามติครับที่มันไม่มีปัญหาแต่ว่าไอ้บัตรสีชมพูกับบัตรเขียวเนี่ยที่เป็นของเอกชนทั้งคู่เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแล้วก็รูปแบบก็แตกต่างกันคือปัญหาก็คือว่าทำไมประชามติจึงไม่ใส่บาร์โค้ดหรือ QR โค้ดเห็นไหมเหมือนทุกอย่างนี่มันคือมาสร้างข้อสังเกตข้อสงสัยกันหมดหมายความว่าประชามติไม่ต้องการจะรู้หรือยังไง คนเขาก็คิดยังไงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ากกตเนี่ยจะต้องตอบคำถามอะไรกันมากมายครับอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่ง Facebook ดร.ทันทีท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Data Science นะฮะ Data Science นี่นะครับจบเอาแหละสุดท้ายสุดมันจะเป็นอย่างไรต่อไปเรื่องของข้อสงสัยที่เรามีต่างๆนานาเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะว่าใครจะจับมือกับใครยังไงเดี๋ยวจะมาสรุปม้วนเดียวนะฮะในช่วงท้ายของรายการนะครับคุณผู้ชมครับและแน่นอนประเด็นที่คุณแก้วตาออกมาเคลื่อนไหวก็ชัดเจนพูดออกมาว่าเธอผิดหวังกับจุดยืนอุดมการณ์ของพรรคอดีตพรรคที่เธอเคยอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมจะมีความคิดหลากหลายเข้ามาอย่างไรนะครับก็น้อมรับนะครับดิฉันขอชี้แจงก่อนค่ะว่าดิฉันไม่ได้ผิดหวังแค่การตัดสินใจอย่างเดียวแต่ดิฉันผิดหวังที่การตัดสินใจมันนำพามาซึ่งการความวินาศสันตโรของการเลือกตั้งในครั้งนี้ที่พรรคสีน้ำเงินชนะได้เสียงส่วนมากโดยที่มาจากการยกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกโดยตรงอันนี้ดิฉันไม่มีข้อกังขาเลยว่าคนที่สร้างปีศาจสีน้ำเงินขึ้นมาคือพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนคุณเป็นคนสร้างเขาขึ้นมากับมือถูกไหมคะเพราะว่าตอนแรกเขาได้แค่1 ล้านเสียง
คุณจะเถียงไม่ได้เลยถึงว่าจะ I.O. ดิฉันตอนนี้ฉันกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่นะคะก็กำลังด่าดิฉันอย่างบอกว่าแก้วตาเนี่ยไม่ได้พูดไม่ใช่พูดเรื่องจริงไม่ได้พูดเรื่องจริงไม่ได้พูดเรื่องจริงแล้วคุณเห็นสถิติของการเลือกตั้งไหมคะว่าใครชนะเลือกตั้งแล้วคุณเห็นไหมคะว่าใครเป็นคนโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกแล้วสุดท้ายหลังจากนั้นผลคืออะไรผลก็คือเขาก็ชนะเลือกตั้งผลลัพธ์ก็คือโครงสร้างเดิมที่มันมาจากการที่เอื้อกลุ่มทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่ากลุ่มศักดินากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่ากลุ่มชนชั้นสูงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยคุณไปทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะคะการต่อรองครั้งนี้เนี่ยทำให้ประชาชน14ล้านเสียงรู้สึกว่าถูกลดทอนเสียงของตนเอง หัวหน้าพรรคไม่สามารถหลบหลังคำว่าเป็นมติพักได้เพราะตนเป็นหัวหน้าพักเป็นคนคุมบังเหียนอันนี้ที่ฉันบอกไปแล้วอันนี้คือย้ำอีกครั้งหนึ่งโอเคใช่ค่ะผู้นำเพราะว่าผู้นำคือการรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ไม่ใช่การรับเครดิตหรือรับคำชมแค่ตอนชนะเลือกตั้งเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณก็จะจี้ให้เขาลาออกแหละเพื่อแสดงความรับผิดชอบคือคุณจะมาเอาตัวนี้ไฟนอลสุดท้ายสุดคุณจะมาบอกว่าโอ้ยขอบคุณมากที่เลือกพวกผมชนะแล้วก็ยอมรับต่อชัยชนะ แต่พอมีเหตุผิดพลาดขึ้นมาขอโทษถ้าคุณเป็นรัฐบาลวันหนึ่งขึ้นมา คุณทำผิดพลาดถึงขั้นว่ามีคนตายเป็นหมื่นเป็นแสนคุณขอโทษเหรอคะถ้าคุณเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านคุณทำพลาดถึงขนาดนี้คุณแค่ขอโทษแต่ไม่มีการรับผิดชอบเลยแล้วคุณไอซ์ออกมาประกาศบอกว่าให้กกต.ลาออกในความผิดพลาดคุณแหวงคุณเหวิงอะไรเนี่ยที่บอกว่าขอโทษอย่างเดียวไม่หรอกทำไมไม่ไปบอกคุณเท้งด้วยว่าคุณพลาดอย่างนี้คุณต้องลาออกแต่ไปด่าคนอื่นว่าให้ลาออกสรุปสุดท้ายเป้าหมายสูงสุดของคุณคือต้องการสื่อไปว่าโอเค1 2 3 4คุณไม่ได้เป็นอย่างอุดมการณ์อย่างที่คุณพูดแล้วคุณไปยกมือให้คุณอนุทินกลายเป็นนายกรัฐมนตรีและนี่คือข้อผิดมหันต์ว่าคุณไม่ควรจะเอา14ล้านเสียงถูกต้องไหมถูกต้องค่ะให้กับเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำคุณเท้งคือลาออกถูกไหมใช่ค่ะโอเคนะมันมีค่ะคุณยังไม่จบค่ะคุณเท้งต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยผลของกฎหมายเพราะปปช.ยื่นศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งหมายถึงว่าไม่ได้ทำหน้าที่ในสภาแต่ก็เหมือนกับว่าคุณแก้วตาอยากให้ไม่ต้องทำหน้าที่หัวหน้าพรรคในนอกสภาด้วยอย่างนั้นใช่ไหมฮะไม่ใช่ค่ะคือเขาควรจะแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชนว่าเขาทำผิดพลาดไม่ใช่ตัวเขาเองทำผิดพลาดแต่การตัดสินใจของพรรคทำผิดพลาดแล้วเขาเป็นหัวหน้าเป็นคนคุมบังเหียนมันก็เหมือนกับคุณเป็นกัปตันเรือแล้วเรือล่มเพราะว่าลูกเรืออาจจะไปทำเรือเป็นรูหรือว่าอะไรแต่กัปตันเรือคือในสภาเขาทำหน้าที่ไม่ได้อยู่แล้วเขาต้องหยุดหัวหน้าพรรคต้องรับผิดชอบเสมอเพราะคุณเป็นหัวหน้าผมเข้าใจประเด็นละก็คือสรุปผมทวนอีกครั้งหนึ่งคือต้องรับผิดชอบในการลาออกถูกต้องเพราะมันเป็นปัญหาใหญ่มากมันไม่ได้เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะมันเป็นการโหวตนายกแล้วก็เอาตั้งครม.สีดำมาทั้งครม.มาโกงกินกันทั้งบ้านทั้งเมืองอันนี้คือเหตุผลที่1ก็ฟ้องไปแล้วเหตุผลที่2ที่ดิฉันรับไม่ได้อย่างแรงเหตุผลเดียวกันที่เคยอธิบายยังไม่ใช่ค่ะมีอีก3เหตุผลโอเคงั้นขอกระชับได้ไหมครับโอเคค่ะกระชับเลยค่ะอีกเหตุผลหนึ่งที่ดิฉันรับไม่ได้อย่างรุนแรงคือเหตุผล Grand Compromise ของพรรค Grand Compromise ที่ฉันบอกกับคุณตั้งแต่ตอนที่ฉันเริ่มต้นที่จะมาสัมภาษณ์แล้วว่าที่ฉันรักพรรคประชาชนมากที่ฉันจึงไม่เลือกที่จะเข้าพรรคไหนเลยทั้งที่มีญาติสนิทมิตรสหายเป็นตำแหน่งผู้บริหารแล้วแกนคอมโพรไมซ์คืออะไรมันไม่ถูกแกนคอมโพรไมซ์เนี่ยก็คือการที่คุณเนี่ยอยากจะได้เสียงข้างมากอยากจะได้เสียงจากฝั่งอนุรักษ์นิยมเพราะเขาพูดในที่ประชุมสสเลยว่าครั้งนี้เราจำเป็นต้องได้250ที่นั่งเพราะฉะนั้นเราต้องได้เสียงอนุรักษ์นิยมด้วยแล้วการแกนคอมโพรไมซ์เนี่ยก็คือการลดประเด็นล่อแหลมลงไปหรือว่าไม่ทำนโยบายที่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยอาจจะรับไม่ได้ซึ่งคุณไม่ชอบไม่ควรจะเป็นไม่ใช่ว่าที่ฉันไม่ชอบแต่ฉันคิดว่าคุณจะตั้งพรรคแบบนี้ขึ้นมาทำไมตั้งแต่ต้นถ้าคุณจะเป็นแบบนี้คุณก็ไปรวมกับพรรคเพื่อไทยสิโอเคอันนี้คือข้อที่2ใช่ไหมฮะเพราะว่านโยบายคุณตอนนี้มันไม่ได้ต่างอะไรกับพรรคเพื่อไทยเลยตัวอย่างเช่นนโยบายเรื่องแก้112ใช่ไหมคะเรื่องแก้112เนี่ยดิฉันยอมรับว่าโอเคเราโดนยุบพรรครอบที่แล้วเขาก็อาจจะคิดว่าก็มันจะไม่พูดแต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องด้อยค่านโยบาย112เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่สกปรกเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูดถึง
คุณไม่ควรจะไปพูดแบบนั้น โทษนะคุณได้ เพราะว่า สะท้อนสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวเขาเปล่าให้กับหัวหน้าพักให้กับทางพักหรือเปล่าฮะสิ่งที่คุณพูดอยู่ณตอนเนี้ย ดิฉันไม่มีโอกาสเพราะเขาไล่ดิฉันออกดิฉันก็ไม่ได้เข้าประชุมกับเขาอะค่ะ โอเค ค่ะ งั้นคือนี่คือประเด็นที่2นะการคอมเพลมไพร์นะ การคอมเพลมไพร์ ไปประเด็นที่3ครับแล้วก็เรื่องการคอมเพลมไพร์มีหลายประเด็นค่ะการคอมเพลมไพร์หนึ่งก็คือเรื่องนโยบาย112ใช่ไหมคะคือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องพูดออกมาสู่สาธารณะก็ได้ เพราะอะไรเพราะมันคือความล้มเหลวของพรรคมันไม่ใช่ความสำเร็จของการที่คุณบอกว่าคุณไม่มีนโยบาย112แล้วอันนี้คือความล้มเหลวเพราะคุณตั้งเป้าไว้ว่าคุณจะต้องตั้งแก้ไข112ให้ได้แต่พอคุณบอกว่าตอนนี้ไม่มีนโยบายนี้แล้วแสดงว่าคุณล้มเหลวนี่1แล้วนะ2นี่ก็คือเรื่องการไม่มาพูดว่าไม่ลดงบกองทัพอะไรอย่างนี้แล้วก็ถามว่าไปทะเลาะกับคุณป้าในตลาดจำได้ไหมคะว่าคุณป้าไปฟังจากใครมาหรอครับว่าผมจะแก้112กับลดงบกองทัพคุณว่าใครเป็นคนพูดคะเรื่องนี้พรรคก้าวไกลพูดมาตั้งแต่ปี62เรื่องนี้เอาอย่างนี้แล้วคุณไปถามคุณป้าว่าคุณได้ยินมาจากคุณนั่นแหละค่ะเอาอย่างนี้ค่ะผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมว่าสิ่งที่เขาเคยเป็นจุดยืนซึ่งคุณเห็นด้วยกับจุดยืน1 2 3 4กลายเป็นว่าเปลี่ยนจากจุดยืนเดิมถูกไหมใช่ที่คุณรับไม่ได้ใช่โอเคจบงั้นผมเอาตรงนี้นะพอดีผมต้องไปต่อข้อที่3ประเด็นที่3มีประเด็นอะไรฮะค่ะประเด็นที่3ยิ่งไปกว่านั้นนะคะก็คือมาตรฐานการคัดเลือกผู้สมัครใช่ไหมคะอย่างที่ทุกคนทราบดีสะท้อนถึงจริยธรรมของผู้นำนะคะเมื่อมีข้อคอรหาร้ายแรงเนี่ยอย่างเช่นเรื่องเครือข่ายเว็บพนันอย่างเช่นเรื่องการฟอกเงินยาเสพติดถึง 20,000 ล้านเนี่ยเป็นเส้นทางการเงินที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงคำถามสำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าผิดตามคำพิพากษาแล้วหรือยังนะคะแต่พรรคเนี่ยกล้าที่จะตั้งมาตรฐานสูงกว่ากฎหมายขั้นต่ำหรือไม่นะนี่คือ1ใช่ไหมคะถึงแม้คุณจะบอกว่าโอ๊ยเราตรวจสอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกับปปชเหมือนกับปปงในการตรวจสอบใช่ไหมคะแต่ว่าคุณสามารถที่อย่างดิฉันเนี่ยไปสมัครงานกับสหประชาชาติใช่ไหมคะ UN เขาจะมีลิสต์บริษัทเลยนะคะว่าคุณเคยทำงานที่ไหนมาก่อนและถ้าบริษัทไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะถ้าบริษัทไม่ได้เป็น listed company จริงๆไม่มีข้างในลิสต์นะคะคุณไม่สามารถสมัครงานได้ ถ้าคุณจะไปทำอะไรเทาๆเนี่ยแล้วมันจะไม่ขึ้นในลิสต์เลยเพราะฉะนั้นประเด็นคุณกำลังจะบอกว่าวิธีการคัดเลือกผู้สมัครมันมีใช่มันตรวจสอบได้คุณหละหลวมว่างั้นใช่ไหมคุณจะบอกว่าหละหลวมแล้วเกิดให้มีปัญหาขึ้นใช่ไหมถูกต้องแล้วมันใหญ่หลวงมากเพราะว่ามันกระทบกับพรรคอย่างร้ายแรง3ประเด็นหลักๆนี้แล้วก็คุณไปตั้งไอ้นโยบายมีเราไม่มีเทาแต่ว่าก็เจอสีดำเต็มพรรคไปหมดอันนี้ก็คือท่านจตุพรคุณชูวิทย์ทุกคนพูดไปหมดแล้วเรื่องนี้คือไปดูถูกคนอื่นเขาว่าเทาแต่ว่าตัวเองเทาดำเพราะฉะนั้นคือ3ประเด็นหลักถูกต้องไหมฮะ3ประเด็นหลักค่ะแล้วก็ถ้าคุณเป็นยังมีนะฮะเดี๋ยวดิฉันขอแบบอีกแป๊บนึงค่ะถ้าคุณเป็นผู้นำประเทศค่ะคุณต้องกล้ายืนกับแรงปะทะค่ะคุณต้องกล้ายอมรับว่าการตัดสินใจบางอย่างเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะกล้ายกระดับมาตรฐานพรรคให้สูงกว่าพรรคอื่นๆทางการเมืองคุณบอกว่าคุณเจี๊ยบอมรัตน์ดิฉันเคารพและรักคุณเจี๊ยบอมรัตน์มากๆนะคะแต่ว่าคุณเจี๊ยบอมรัตน์ออกมาสัมภาษณ์บอกว่าทุกหน่วยงานทางการเมืองหรือทุกหน่วยงานรัฐทุกองค์กรมีคนทุจริตทั้งหมดมีสีเทาทั้งหมดมีการฟอกเงินมีการค้ายาเสพติดทั้งหมดทั้งองค์กรตำรวจทั้งองค์กรทหารแต่พรรคก้าวไกลมีนโยบายปฏิรูปตำรวจมีนโยบายปฏิรูปทหารมีนโยบายปฏิรูปตุลาการปฏิรูปแม่งทุกองค์กรแต่องค์กรตัวเองไม่มีนโยบายอะไรปฏิรูปเลยหลุดออกมาเทาเต็มไปหมดเป็นไปได้ยังไงแล้วคุณบอกว่าคุณถ้านโยบายเหล่านี้ของคุณในการปฏิรูปตำรวจปฏิรูปทหารปฏิรูปตุลาการสำเร็จจะไม่มีการคอร์รัปชันอีกเลยแล้วองค์กรของคุณปัจจุบันนี้ปฏิรูปอะไรได้หรือยังคอร์รัปชันเต็มไปหมดตั้งเป็นคำถามขอบคุณมากครับแล้วถ้าเกิดนโยบายปฏิรูปตำรวจของคุณสำเร็จเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมว่ามันจะไม่มีเพราะว่าขนาดองค์กรของคุณยังทำเองไม่ได้เลยนี่คือสิ่งที่คุณจะไปปฏิรูปเขาไปทั่วนี่คือสิ่งที่คุณแก้วตาเขารู้สึกนะฮะโอเคก็ให้ความเป็นธรรมในการอธิบายนะจะได้เข้าใจว่าเธอรู้สึกยังไงนะครับแต่ไม่เป็นไรคุณแก้วตาผมขออนุญาตมอบของดีๆให้แล้วกันนะฮะค่ะขอบคุณมากค่ะขออนุญาตนะครับพี่ตู่ครับทนายอั๋นครับขออนุญาตครับเสียงยังใสอยู่เลย วันนี้คุยกันมานานนะครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์
เมนอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากนะครับโอเคนะครับนี่ทับต่อนะครับพี่ตู่ครับขออนุญาตนะทนายอันครับนี่ครับทนายอันครับนะฮะคุณแก้วตาครับขออนุญาตนะครับ ค่ะ อันนี้ ขอ อันนี้คือ อีกนิดนึงค่ะ แป๊บนึงผมขอขายของแป๊บนึงฮะยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับอันนี้คือจากอ้อยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำนะฮะจากอ้อยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับไปกันต่อนะฮะไปกันต่อนะครับเดี๋ยวผมให้เปิดโอกาสให้คุณแก้วตาแน่นอนแป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตมอบของดีๆก่อนนะครับนี่คือเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับปั่นเร็วแรงระดับมือโปรนะครับพร้อมชนทุกเมนูปั่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro 2 ลิตรนะฮะปั่นได้ละเอียดทั่วถึงรอบทิศทางนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับแกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% นะครับมั่นใจปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบ Safety Lock Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric นะครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะฮะขอบคุณมากๆครับและนี่มอบให้นะนี่เป็นแก้วปั่น Smoothie Mix นะครับมอบให้นะครับสีชมพูหวานแหววพี่ตู่ครับทนายครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ Seagull Electric นะครับไปต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาวฝาสีฟ้าตราหารคู่ 49 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ อยากได้พอดีเลยตอนนี้ไม่มี นี่อันนี้ของดีนะ แต่นี่เดี๋ยวคุณได้นี่ด้วย ขอบคุณมากนะคะ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับขอบคุณมากครับมาก นี่ดีเลย ให้ ค่ะท้องอืดบ่อย ดีฮะของดีฮะจัดไปครับนะฮะท่านละ2 ขวดเลยนะครับนี่ครับขอบคุณมากครับคุณแก้วตานี่มอบให้คุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่สนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อนะครับต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นตรุษจีนนี้พิเศษ1 แถม 1นะครับและโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับรสหนึ่งนะครับนี่มอบให้ด้วยคุณแก้วตาทำอาหารหรือเปล่าทำกับข้าวเปล่าถ้าไม่ทำก็มามอบให้คนที่ทำนะฮะนี่ของดีครับผงปรุงรสผงป ทำ รุ ไม งร ถึ ส ง รสหนึ่ ส ง มมติดิฉันไม่ได้ทำอาหาร ไม่ถ้าทำก็นี่เลยใช้เลย ถ้าไม่ทำก็มอบให้กับคนที่ทำนะฮะขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่นะฮะกาแฟกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวนะครับในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้นะครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะฮะมอบให้นะครับคนละ1 ถุงจากบัดดี้ดีนนะครับนี่ครับคุณแก้วตาครับ ขอบพระคุณ พี่ตู่ครับ ค่ะ เราจะตาค้างไปด้วยกันของดีครับพี่ จริงๆผมกาแฟทุกวันเลยนะผมต้องโดนนะครับคุณผู้ชมครับนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri-Screen นะครับนี่คือจอเสริมสุดล้ำที่ทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook นะครับอย่าพลาดนะครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทได้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่ฮะนี่คือ BrainTech Tri-Screen นะครับขอบคุณมากเลยครับอีกอันหนึงฮะสั้นๆแต่ได้ใจความ CHOL พิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee Lazada TikTok นะฮะรวมถึง Facebook CHOL ครีมทามือครับนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีน้ำหอมผสมเลยนะฮะแต่เป็นน้ำมันหอมระเหย Essential Oil ของแท้ในนี้นะครับมือพังซ่อมได้นะครับซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับเป็นครีมทามือสายฟื้นฟูถ้าท่านอยู่ในโลกของอโรมาแล้วนะฮะลองดูครับเปิดใจดูกับนะชนแฮนด์ครีมนะฮะจริงๆเรามีหลาย SKU นะฮะ1 ใน 50 SKU นะครับ
ต้องใช้ขวดละข้างละมือ ไม่จำเป็นหลอดหนึ่งทานได้นานอยู่ 30 กรัมนะพี่ตูคือผมขายให้กับชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะลูกค้าของผมนะฮะที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียนะครับรวมถึงKing Power ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับจริงๆอยากให้คนไทยได้ลองใช้ผมขายมาหลายปีแล้วนะครับก็เลยมาลองดูเปิดใจฮะเป็นเปิดใจที่ให้ท่านเข้าถึงโลกของอโรมาได้ง่ายนะครับก็คือเริ่มต้นจากตัวนี้จริงๆผมมีหนึ่งใน50 SKU นะฮะมีหลาย SKU มากๆเลยนะครับลองเข้าไปดูนะฮะน้ำมันหอมระเหยแท้จากชนอโรมาทีครับ CHOL ลองพิมพ์ดูนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทนายอั๋นมีคุณผู้ชมทักมาด้วยและทีมงานของผมก็ไปตรวจสอบด้วยว่ามีการโพสต์แบบนี้นะครับถ้าพักน้ำเงินได้ถึง70เก้าอี้ขึ้นไปอันนี้ทนายอั๋นโพสต์จริงป่ะเอาอันนี้ก่อนจริงครับได้70เก้าอี้ขึ้นไปทนายอั๋นบุรีรัมย์จะวิ่งแก้ผ้าจากบุรีรัมย์ไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วกล่าวอะไรสักอย่างก่อนจะอำลาวงการหาลูกเมียทำนา ตามประษาคนจนต่อไปอันนี้โพสต์ประชดหรือโพสต์จริงหรือเอาจริงพี่อั๋น พรรคน้ำเงินในความหมายของพี่ทินคือพรรคไหนถ้าเราพูดกันในวงการการเมืองพรรคน้ำเงินเราเข้าใจว่าเป็นพรรคภูมิใจไทยเอาละมันมีโพสต์อีกวันที่29 มกราหลังจากนี้นะครับเป็นข่าวเลยวันที่5 มกราเนี่ยเขาไปถามสสพรรคเพื่อไทยสสพรรคภูมิใจไทยบุรีรัมย์เขต 1แกบอกทนายอั๋นก็คงจะหมายถึงพรรคผมนี่แหละผมท้าเลยทนายอั๋นแต่ว่าจะนัดกล้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นวันที่5มกราคมอันนี้วันที่4ต่อมาวันที่5 มกราคมผมเดินทางมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วประกาศบอกเอางี้ท่านก็เป็นสสหลายสมัยเนี่ยเอาแบบนี้มาเสริมสร้างประชาธิปไตยให้มันเกิดขึ้นในหมู่สังคมดีกว่าเอาผู้สมัครสสในขณะนั้นเนี่ยมาสาบานกับผมที่วัดพระเจ้าใหญ่วัดศรีสะแลษ2เหตุผล 1ไม่ซื้อเสียงรู้เห็นเป็นใจกับการซื้อเสียงรู้ว่ามีการซื้อเสียง2ไม่ใช้อำนาจรัฐแทรกแซงในการเลือกตั้งครั้งนี้มาผมยื่นข้อเสนอไปไม่มีการสนองตอบรับนำสู่การโพสต์อีกครั้งก็คือ29 มกราบอกไม่มีใครมาสาบานกับผมนี่ความหมายคือเราจะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณมาสาบานกับผมว่าเสนอไม่มีคำสนองสัญญายังไม่เกิดเท่ากับว่าโพสต์นี้มันก็ยังไงก็โมฆะสินั่นไงคือตั้งไม่ได้โมฆะนะฮะแต่ว่าโพสต์ของทนายอั๋นโมฆะเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทนายอั๋นจะแถไปถึงไหนแถหรือเปล่าตรงคุณแถเปล่าผมเป็นห่วงจริงๆนะครับผมเป็นห่วงสังคมนะเป็นห่วงว่าจะมีแม่นึกภาพเห็นอะไรนะสเปค C อันนี้จะเป็นสเปค A สเปค B หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยก็สนุกกันนะครับผมวิ่งได้ครับบิดแก้ผ้าก็ได้แก้ผ้าอันนี้ผมไป29 มกรานะครับพวก FC แก๊งเขากระโดงมาคอมเมนต์ทวงสัญญากับผมว่าอย่าลืมนะเคยสัญญาว่าจะวิ่งแก้ผ้าจากบุรีรัมย์มาถึงกรุงเทพสงสัยพวกนี้ไม่ได้อัปเดตผมแจ้งกติกาไปแล้วว่าต้องไปสาบานว่าจะไม่ซื้อเสียงแจ้งกติกาไปเห็นแล้วก็เงียบนี่ให้ความเป็นธรรมคุณแจ้งกติกาวันไหนนะวันที่5ใช่ไหมใช่ครับวันที่4คุณโพสต์บอกคุณจะแก้ผ้าวิ่งวันที่5คือแจ้งกติกาไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิทำเป็นคลิปไปดูโพสต์วันที่5หน่อยของทนายอั๋นเพื่อความเป็นธรรมนะจะได้ชัดเจนโอเคขอบคุณมากครับโอเคได้ไหมให้ความเป็นธรรมกับคุณนะเรื่องต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าขอบคุณมากเฮ้ยมันไม่เป็นธรรมไม่ได้ต่อเนื่องเลยนี่คือวันที่4แล้ววันที่5มีไหมทีมงานไปหากำลังหาอยู่นะครับใน TikTok เลยครับโอเคใน TikTok หรือในเฟซก็อัพเหมือนกันขออีกเรื่องนึงโอเคได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้คุณแก้วตาขอบพระคุณมากคุณขออีกประเด็นหนึ่งใช่ไหมใช่ค่ะอีกประเด็นหนึ่งนะคุณแก้วตาพร้อมนะค่ะผมให้คุณอีกประเด็นหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจะได้รู้จบครบถ้วนสมบูรณ์ว่าอะไรคืออะไรค่ะเชิญครับจริงอยู่ค่ะที่ดิฉันคิดว่าทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาสัญชาติสถานะทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไรหรือว่าความคิดเห็นทางการเมืองเป็นอย่างไรเท่ากันหมดทุกคนเป็นมนุษย์เท่ากันหมดแต่ว่าดิฉันไม่ได้เป็นคนเขียนสคริปต์ในวันที่อภิปรายเรื่องเมียนมาคนที่เขียนสคริปต์ในการอภิปรายเรื่องเมียนมาเป็นทางพรรคซึ่งทุกคนที่อภิปรายครั้งใหญ่ตอนที่อภิปรายนโยบายของคุณแพทองธารมีการตรวจทานสคริปต์และเรียบเรียงใหม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเห็นคอมเมนต์จำนวนมากนะคะกล่าวหาดิฉันว่าดิฉันทำให้คะแนนพรรคเนี่ยตกลงไปอย่างน่าใจหายเพราะการอภิปรายเรื่องเมียนมาจากสคริปต์ที่ดิฉันไม่ได้เขียนเองหรอคะ
โอเค นี่คือเรื่องจริงนะคะ โอเค ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมาโทษดิฉันไม่ได้ แล้วเดี๋ยว ว่าคะแนนตกเพราะเมียนมา เพราะมันไม่ใช่สคริปต์ที่ดิฉันเป็นคนเขียนด้วยซ้ำไม่ แล้ว ใช่เนื้อห ถ้าคุณไม่ได้เขียน ด้ ทำ ว ไม ซ้ำ คุณไม่ท้วงติงตั้งแต่ตอนนั้นเลยเฮ้ยจะ ก็ ให้ฉั พั น ก อ่าน เสี เหร ย อ พักเสียไงคะพักเสียไงคะดิฉันโดนคุณคะดิฉันอยู่กับคน150 คนเขาก็คงมีมติปลดพักดิฉันออกจากพักแล้วก็ไม่ให้ดิฉันอภิปรายอะไรอีกเลยอะถ้าอย่างนั้น แล้ว น่ะ พักจะเสียยังไงถ้าคุณท้วงติงกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันเดี๋ยว ก็ ก่อนนะแบบ มันเหมื นี้ อนกับว่าคุณฟังอย่างนี้นะมันเหมือนกับว่าดิฉันน่ะไปโทษเขาไงว่าสิ่งที่กำลังโดนด่าอยู่เนี่ยเป็นความผิดของคนที่เขียนสคริปต์ไม่ใช่ความผิดของดิฉันเขาก็จะหาว่าดิฉันเนี่ยออกมาแฉพักต่อหน้าประชาชนถูกไหมคะซึ่งพักดิฉันก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าเขาก็ให้คุณรังสิมันต์โรมมาแก้ตัวเรื่องนี้ถูกไหมคะแต่ก็ไม่ได้พูดว่าพักเนี่ยเป็นผู้ทำสคริปต์ให้ดิฉันเป็นคนเขียนวันนั้นทางที่ก่อนหน้านี้ดิฉันไม่เคยโดนลุมเรื่องอะไรเลยยกเว้นเรื่องพรรคประชาชนพม่าแล้วตอนนี้ทุกคนที่กำลังเขียนในคอมเมนต์เนี่ยพูดถึงเรื่องประชาชนพม่าอย่างเดียวทางที่ดิฉันไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องสคริปต์หรือว่าเนื้อหาที่เขียนด้วยซ้ำเดี๋ยวก่อนนะคุณแก้วตาผมเข้าใจว่าใครที่จะอภิปรายก็แล้วแต่นะพี่ตู่คือมันต้องมาจากอินเนอร์ของคนคนนั้นที่จะอภิปรายไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะดิฉันเห็นด้วยกับ คือ การ หมายถึงว่าสคริปต์ทั้งหมดเนี่ยถูกเขียนมาให้ ใช่ค่ะ อ๋อ ดิฉันเป็นคนค้นหาข้อมูลเบื้องต้นค่ะ แต่ว่าดิฉันก็ต้องยอมรับอย่างที่ดิฉันบอกคุณว่าภาษาไทยของดิฉันอาจจะไม่สละสลวย มันก็เลยต้องมีการจัดเรียบเรียงสคริปต์ใหม่ ซึ่งการเรียบเรียงสคริปต์ใหม่เนี่ยก็ทำให้มันฟังดูค่อนข้างรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยเพราะเหตุผลใด เพราะว่าถ้าคุณไปสังเกตการอภิปรายของดิฉันในสภาซึ่งมีมากกว่า170 ครั้งในสภาอาทิตย์ละประมาณสมัยละประมาณ60 ครั้งหมายความว่าดิฉันอภิปรายไปทั้งหมดสัปดาห์ละ2 ครั้งใช่ไหมคะซึ่งการอภิปรายของดิฉันทั้งหมดเนี่ยไม่มีสคริปต์ไหนเลยที่ดิฉันอภิปรายแบบดุเดือดแบบเมียนมารอบนั้นเป็นการอภิปรายที่ดุเดือดที่สุดใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าคุณก็ยินยอมที่จะอภิปรายตามสคริปต์ที่ถูกยัดใส่มือคุณมาอย่างนี้หรือเปล่าถูกต้องเพราะทุกคนทำหมดค่ะทุกคนเขาก็ทำเหมือนกันหมดก็แสดงว่าณตอนนั้นคุณไม่มีปัญหาตอนนั้นไม่มีปัญหาค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะโดนด่าเพราะโดนด่าก็เลยเป็นปัญหาไม่ได้คิดว่ามีปัญหาด้วยค่ะก็ไม่เคยว่าพักเลยค่ะจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ดิฉันโดนไล่ออกเลยดิฉันขอพูดความจริงบ้างหนึ่งค่ะดิฉันไม่มีโอกาสได้พูดเลยค่ะผมอยากรู้ดิฉันโดนโทษมาโดยตลอดชีวิตของดิฉันแล้วค่ะขอพูดความจริงบ้างว่ามันไม่ใช่ความผิดของดิฉันค่ะแสดงว่าสสที่อภิปรายหลายต่อหลายท่านเอากระดาษทิชชู่หน่อยทีมงานสสที่อภิปรายหลายต่อหลายท่านอยู่ไหนวะทิชชู่เอามาให้หน่อยฮะโอเคครับก็จะมีสคริปต์ให้อย่างนี้เหรอใช่ค่ะบางคนก็เห็นเลยค่ะว่าเขาถือสคริปต์อยู่ในมือตอนที่กำลังแล้วถูกจัดมาให้เป็นให้พูดอย่างนี้ใช่ค่ะหรออันนี้คือผมให้ความเป็นธรรมกับพรรคผมไม่แน่ใจนะดิฉันจะไม่พูดชื่อว่าใครนะคะแต่ดิฉันเคารพบุคคลที่ทำสคริปต์ให้ดิฉันมากแล้วดิฉันก็คิดว่าสคริปต์เนื้อหาที่เรียบเรียงทั้งหมดไม่มีอะไรผิดเลยค่ะเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามหลักสิทธิมนุษยชนหลักการความเท่าเทียมแล้วก็หลักการระหว่างประเทศหลักการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่มีอะไรผิดเลยผิดแค่ว่าที่คนไทยไปตีความเอาว่าเราจะให้สิทธิ์ของต่างด้าวมากกว่าคนไทยซึ่งเป็นการบิดเบือนแบบที่โกหก 100% นั้นก็แสดงว่ามันไม่ได้ผิดที่สคริปต์มันผิดที่คนไปตีความหรือเปล่าแล้วตอนนี้คุณถูกต้องแต่ดิฉันกำลังจะพูดไงคะว่าดิฉันไม่ได้เขียนสคริปต์ด้วยซ้ำถ้าคุณจะโทษว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนผิดตั้งแต่ต้นเนี่ยสคริปต์ดิฉันยังไม่ได้เป็นคนทำเลยโอเคงั้นแสดงว่าสังคมที่ไปโจมตีคุณก็ฟังจากตรงนี้นะครับซึ่งสคริปต์มันไม่ได้ผิดถูกต้องไหมฮะมันก็ถูกต้องทุกอย่างใช่ค่ะเพียงแต่เธออยากจะอธิบายเท่านั้นเองว่าเธอไม่ได้เป็นคนคิดนะมันมีสคริปต์มาฉันก็พูดตามสคริปต์ซึ่งสคริปต์ไม่ได้ผิดทุกอย่างมันก็ถูกต้องตามหลักสิทธิมนุษยชนเพียงแต่คนที่ดูแล้วมาโจมตีเธอก็อยากให้รู้เฉยๆว่าเฮ้ยกูไม่ได้เป็นคนคิดทั้งหมดนึกออกว่าเนื้อเขาทำมาโอเคเนาะค่ะแต่ดิฉันก็สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะก็ศึกษาเรื่องพม่าแล้วก็เรื่องการปฏิวัติรัฐประหารในพม่าอยู่แล้วมีแพชชั่นในด้านนี้อยู่แล้วนะคะในการที่จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยค่ะก็เป็นคนที่เสนอตัวที่จะพูดเรื่องนี้เองแล้วก็มีความอินกับเรื่องนี้พอสมควรได้นะคะคุณแก้วตาผมถามนิดนึงแต่ดิฉันคิดว่าคุณบอกว่าคุณพูดในสภากี่ครั้งนะ170 106กี่ครั้ง100 กว่าครั้งน่าจะ175ครั้งแล้ว175ครั้งมันมาจากคุณอินเนอร์กี่ครั้งฮะทุกครั้งค่ะยกเว้นครั้งนี้เหรอ
ที่เป็น ครั้งนี้ก็อินเนอร์ค่ะ ไม่ไอที่เป็นสคริปต์มา ครั้งนี้ก็อินเนอร์แต่คุณเข้าใจไหมว่าประชาชนมันไม่ได้ดูการอภิปราย โอเค ของสภาทุกครั้งมันเป็นการอภิปรายนโยบายของแพทองทานมันเลยเป็น โอเค การจับตามองนะคะ โอเคได้อ เขา ย่างนี้ ไม่ได้ดูทุกครั้ง ได้ครับอย่างนี้พี่ตู่สั้นๆนิดเดียวครับผมเข้าใจถูกหรือเปล่าว่าคนที่อภิปรายนี่คือมาจากตัวตนของคนที่อภิปราย จริงๆ แต่ในเวลาเดียวกันต้องมีข้อมูลมาแหละ ผมเข้าใจว่ารูปแบบในแต่ละยุคแต่ละสมัยนี่อาจจะแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นยุคผมเนี่ยข้อมูลมากองแล้วมานั่งไล่ว่ากันเองนะครับแต่ว่ารูปแบบของในส่วนของพวกตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลพรรคประชาชนเนี่ยเขาเน้นเรื่องโทษนะเขาเน้นเรื่องการอ่านจากจอแล้วก็พูด เพราะฉะนั้นไอ้สคริปต์เนี่ยมันจึงมีความจำเป็นที่เรียกว่าสคริปต์สำเร็จซึ่งอย่างที่แก้วตาเขาอธิบายความว่าไม่ใช่เฉพาะเขาคนเดียวที่เป็นสคริปต์คนอื่นก็เป็นสคริปต์เพราะฉะนั้นก็เหมือนกองบกข่าวแล้วก็ เหมือนข้อมูล เป็นข้อมูลเรียงมา แต่ว่าแทบตัวหนังสือก็เรียงไล่กันไปแบบนั้น โอเคที่เหลือมันก็อยู่ที่ตัวเราแหละว่าเรา ถูกแล้ว เวลาจะนำเสนอ ใช่ ออกมาอะไรยังไงโอเคอันนี้คุณแก้วตาให้ความเป็นธรรมกับเธอในประเด็นนี้เข้าใจละประเด็นอย่างเงี้ยผมขอสรุปงี้ได้ไหมครับประเด็นของคุณแก้วตา ผมเคลียร์แล้วนะก่อนหน้านี้เราพาดพิงถึงเธอแล้วก็ฟังจากคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องของเธอนะฮะแต่วันนี้ฟังจากปากเธอเองว่าเพราะอะไรยังไงผมสรุปงี้นะครับคุณแก้วตาคืออยากให้คุณเท้งแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยสิ่งที่เธอเข้ามาอยู่ในแป๊บหนึ่งผมจะ ภูมิใจไทยชนะเลือกตั้ง โอเคอันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ก็คืออยากให้คุณเท้งแสดงความรับผิดชอบกับการที่ไปยกมือโหวตให้คุณอนุทินชาญวิรกูลตั้งแต่ยุค MOA และเธอเป็นบุคคลที่บอกว่าอุดมการณ์ที่เข้ามาอยู่ในพรรคประชาชนตั้งแต่แรกคือรักอุดมการณ์แต่พอเข้าไปแล้วนี่คือตามที่เธอพูดว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างอาจจะเรื่องอุดมการณ์อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เธอคิดแล้วโดยเฉพาะกรณีของการโหวตให้คุณอนุทินและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พรรคประชาชนนะครับพบกับความพ่ายแพ้ถ้าเปรียบเทียบกับปี 2566 ในวันนี้เพราะฉะนั้นบุคคลนั้นที่ต้องรับผิดชอบก็คือคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินั่นคือหัวใจหลักของสิ่งที่เธอพูดในวันนี้ผมสรุปงี้นะมันจะได้กระชับนะครับนะฮะส่วนประเด็นเรื่องของกกต.ผมสรุปงี้นะครับกกต.ชัดเจนไม่ต้องเถียงกันแล้วนะทนายอั๋นพี่ตู่นะคุณแก้วตาคุณผู้ชมไม่ต้องเถียงกันละกกต.บอกว่าใช่ไอ้บาร์โค้ดไอ้ QR code ถ้าเอาเข้าจริงๆสามารถที่จะสแกนแล้วย้อนกลับไปbacktrack นะเขาเรียกว่า backtrack ไปถึงต้นขั้วไปถึงคนที่ลงคะแนนได้จบนะจบอันนี้คือเคลียร์นะเพราะกกตเป็นคนพูดเองนะครับสามารถย้อนไปถึงตรงนั้นได้แต่วิธีการในการเก็บบัตรเลือกตั้งวิธีการในการคัดแยกออกมาเก็บอย่างแน่นหนาทางกกตมั่นใจว่าสุดท้ายสุดมันไม่มีใครเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้แม้แต่กกตเองเว้นเสียแต่ว่าสมมตินะมีคำสั่งศาลนู่นนี่นั่นซึ่งมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาก็ว่ากันอันนั้นคือสเต็ปต่อไปแต่กกตมั่นใจเพราะฉะนั้นประเด็นบาร์โค้ดเราคงไม่ต้องเถียงกันละว่ามันย้อนกลับไป ถึงต้นขั้วได้จบเคลียร์นะครับและทนายอั๋นประเด็นทนายอั๋นคือผมไปยื่นมาแล้วผู้ตรวจการแผ่นดินในประเด็นนี้แหละเพราะว่าอะไรเพราะการเลือกตั้งต้องเป็นความลับตรงและลับแต่ทนายอั๋นบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติสามมันย้อนกลับไปอย่างนี้ได้ก็แสดงว่ามันไม่ลับอะเดี๋ยววะมันมีช่องทางที่ทำให้มันไม่ลับไงถูกไหมถ้าอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูว่าทางผู้ตรวจการแผ่นดินจะว่ายังไงแล้วมันเป็นช่องทางในการที่จะไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญคือถ้าไม่ผ่านผู้ตรวจการก็ไม่ไปถึงศาลภายใน60 วันภายใน60 วันถ้าผ่านผู้ตรวจการถ้าผ่านนะแล้วไปถึงศาลรัฐธรรมนูญก็ว่ากันอีกสเต็ปหนึ่งแล้วกันว่าศาลท่านรับไม่รับคำร้องแล้วก็ท่านจะวินิจฉัยว่ายังไงนั่นเป็นเรื่องของอนาคตแล้วแต่เราไม่ต้องเถียงกันแล้วว่ามันสามารถ backtrack ได้เพราะนั่นคือประเด็นแรกที่เราตั้งข้อสังเกตสงสัยจบส่วนประเด็นการเมืองเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลคุณตู่จตุพรบอกไปเลยว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นวันนี้กระแสข่าวว่าแบบโอ้โหอะไรนะแถลงข่าวกับภูมิใจไทยจับมือกันนู่นนี่นั่นอย่าเพิ่งไปคิดเยอะรอก่อนดูนานๆทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้วันนี้เทียบเชิญใช่ไหมครับเทียบเชิญพรรคเพื่อไทยพรุ่งนี้คือคิวของกล้าทำเพราะเขาไล่ตามลำดับคะแนนเสียงยังไม่กำหนดวันยังไม่กำหนดไล่ตามเสียงซึ่งภูมิใจไทยข้ามพรรคประชาชนไปอยู่แล้วถูกต้องไหมครับไม่ได้ไปเทียบเชิญพรรคประชาชนก็ข้ามไปที่เพื่อไทยอันดับ3แล้วเดี๋ยวอันดับ4ก็คือกล้าทำ58เสียงอย่างไม่เป็นทางการนะฮะคะแนนแล้วหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นประชาธิปัตย์22คะแนน
ซึ่งการจัดตั้งรัฐบาลก็เดี๋ยวดูกันก่อนว่าสุดท้ายสุดจะจับมือกันอย่างไร แต่คุณตู่มองว่าสุดท้ายเพื่อไทยภูมิใจไทยจะจับมือกันใช่หรือไม่ ก็ยังต้องดูนานๆ คือก็ขนาดจับมือแล้วไปโหวตให้ก็ยังถีบออกเลย โอเค คือการเมืองอย่าเพิ่งคือถ้านับตอนหาเสียงแล้วก็หาเสียงเสร็จฟาดกันหนักเลือกตั้งเสร็จ แล้วก็มาจับมือวันนี้ให้ดูถัดจากนี้สักหน่อยนะครับ เวลามันเหลือในกรอบ60 วันก่อน คงต้องติดตามการเมืองกันต่อไปนะครับทนายอั๋นชัดเจนนะฮะไม่มีใครรับคำท้าเขานะครับเขาเลยไม่วิ่งแก้ผ้าจากบุรีรัมย์ไป อนุสาวรีย์นะครับชัดเจนแล้วนะให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับเพราะโพสต์ต่างๆเขาเขียนชัดเจนแล้วนะครับ วันนี้อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งแล้วครับคุณแก้วตา คือดิฉันลืมเรื่องนี้ไม่ได้จริง เอาคุณโปรยหัวข้อมาก่อนได้ไหม เรื่องนิรโทษกรรมนักโทษทางการเมืองสั้นๆได้ไหมคุณสามารถที่จะกระชับได้แบบสั้นๆมาได้ค่ะไหนคุณมาแล้วเต็มที่ครับมา โอเค อีกนิดนึงโอเคอย่างแรกเลยนะคะก็อย่างที่ดิฉันบอกอะค่ะว่าตอนที่ดิฉันโดนโจมตีเรื่องพม่าเนี่ยดิฉันก็ต้องในฐานะของถ้าเป็นผู้แทนเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำประเทศเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับที่จะรับแรงปะทะจากประชาชนให้ได้โดยที่เราก็จะต้องไม่ไปต่อว่าประชาชนใช่ไหมคะเราก็ต้องน้อมรับต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ของพี่น้องประชาชนนะคะอันนี้คือหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าประเทศนี้นะคะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องการผู้นำที่มีการอธิบายที่เก่งแต่ต้องการผู้นำที่มีความรับผิดชอบจริงๆโอเคอันนี้เราย้ำมาหลายครั้งแล้วโอเคค่ะส่วนเรื่องพรบสันติสุขที่ผ่านไปสันติสุขเนี่ยดิฉันขอไม่เรียกว่าพรบสันติสุขได้ไหมคะดิฉันขอเรียกว่าพรบกปปส.สุขสันต์ดีกว่านะคะเพราะว่าพรบอันนี้คุณพาดพิงหลายหน่วยงานหลายองค์กรเหลือเกินเนี่ยผมจะหมายจะล่อนมาหรือเปล่าพี่ตู่ ยังไงเรามีทนายตรงนี้ทนายเริ่มแบบนั่งไม่ติดแล้วอ่ะตรงนี้คุณไม่ต้องไปเรียกเขาเรียกว่าอะไรหรอกจุดประสงค์หลักคืออะไรกปปส.สุขสันต์เนี่ยนะคะไอ้พรบกปปส.สุขสันต์เนี่ยนะคะมันมีระบุในมาตราหนึ่งว่าคดีที่เป็นคดีทางแพ่งที่เกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจที่เป็นสนามบินให้ยกฟ้องคดีนี้คืออะไรคะคดีปิดสุวรรณภูมิถูกไหมคะทำไมคุณไม่เขียนเลยแล้วว่ายกฟ้องให้ยกเลิกคดีทางแพ่งของคดีแล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับพรรคประชาชนน่ะมันเกี่ยวอะไรเหรอคะเพราะพรรคประชาชนเนี่ยโหวตผ่านร่างพรบนี้ให้ผ่านไปได้โอเคเข้าใจแล้วมันมี4ร่างใช่ไหมคะตอนนั้นที่มารวมกันมีทั้งของเพื่อไทยมีทั้งของรวมไทยสร้างชาติมีทั้งของพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนมีของหลายพรรคที่เอาไปร่วมกันพรรคครูไทยก็มีใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยเนื้อหาสาระสำคัญที่เป็นของกลุ่มคนที่มาต่อสู้เพื่อพรรคอนาคตใหม่ตอนที่พรรคอนาคตใหม่โดนยุบที่เขาออกมาต่อสู้ด้วยจิตใจที่กล้าหาญที่เป็นทั้งเยาวชนเป็นปุถุชนธรรมดาเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีตำแหน่งแห่งที่อะไรออกมาต่อสู้กลางถนนทางที่ก็โดนกระสุนยางบางคนก็เสียชีวิตคุณมานะหงทองเสียชีวิตเด็กชายวาลิศเสียชีวิตอายุ14 ปีดิฉันยังจำได้ทุกคนนะคะเห็นเหตุการณ์ตลอดคุณลูกนัดโดนยิงตาบอดต่อหน้าต่อตาดิฉันนะอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตอนปี63โอเคแล้วแต่กลุ่มคนเหล่านั้นที่ถูกฟ้อง112เนี่ยตอนนั้นฟ้องไปประมาณ 2,000 กว่าคนแต่ถูกสั่งฟ้องจริงๆโดยอัยการแล้วก็ตัดสินจริงๆเนี่ยประมาณ200 กว่าคนเท่าที่จำได้นะคะแล้วก็ยังมีอยู่ในเรือนจำอยู่จำนวนมากใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือพรบสันติสุขที่ผ่านไปเนี่ยมันไม่ได้รวมมวลชนที่อยู่ฝั่งเราที่ออกมาประท้วงในสมัยอนาคตใหม่เลยนะคะคือคดี112หรือว่าคดีที่เป็นคดีของมวลชนที่มาช่วยพรรคอนาคตใหม่เนี่ยไม่ได้รวมเลยใช่ไหมคะซึ่งพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้ยังไงคะมันต้องไปรอสมัยหน้าจนกว่าเราจะได้250 เสียงพวกเขาถึงจะได้รับการนิรโทษกรรมโอเคเข้าใจแล้วแต่ว่าตรรกะของดิฉันเนี่ยตอนนั้นดิฉันก็คุยกับคุณเท่าวิภพลิ้มจิตรกรเนี่ยต้องขออภัยที่เอ่ยนามคุณเท่าวิภพลิ้มจิตรกรเนี่ยก็อยู่ที่หลังบัลลังก์กับดิฉันมันเป็นมีห้องหลังบัลลังก์เอาไว้นั่งทานกาแฟเอาเป็นว่าในประเด็นนี้แล้วกันเพราะผมต้องจบรายการแล้วไม่งั้นเอาประเด็นนี้ก็คือว่าคุณกำลังจะบอกว่าแทนที่ทางพรรคจะออกมาต่อสู้เพื่อที่จะให้น้องๆหนูๆที่ยังติดอยู่จากคดีการเมืองเนี่ยมาต่ำสุดของดิฉันคือเยาวชนต้องได้เยาวชนแต่คราวนี้เยาวชนไม่ได้ถูกไหมไม่ได้นั่นแหละ
ประเด็นอยู่แค่นั้น คืออย่างนี้นะคะ คือ โอเค ถ้าเกิดคุณสุเทพจะไปได้อะ โอเค คุณต้องเอาเยาวชนของพวกดิฉัน โอเค ไปด้วย สมมติ โอเค ว่าเรือไททานิคคุณกำลังจะล่ม คุณมีแพแค่ลำเดียว คุณมี โอเค แพแค่ลำเดียว แล้วคุณสุเทพขึ้นแพไปแล้ว แล้วมีเพนกวินกับลุงกำลังอยู่ในน้ำคุณต้องเกาะแพนั้นไปด้วย เพราะคุณสุเทพถ้าเขาไปถึงฝั่งแล้ว เขาไม่วนกลับมารับเพนกวินกับลุงแน่นอน โอเค เขาจะวนกลับมาทำไมคะ คุณก็เลยรู้สึกอันนี้เป็นอีก ขออภั อั ย นหนึ ที่ ง ดิฉันอิโมชันอลเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องความเป็นความตายของเด็กและเยาวชน โอเค จะหาว่าดิฉันบ้าก็ได้นี่มีคน ได้ไม่เป็นไรครับ หา โอ ว่า เค ดิฉันบ้าหลายคนแล้วเนี่ยในเนี้ย จบเข้าใจแล้วครับ แต่ คุณผู้ชม แต่ เคลียร์ แต่นี่ ผม คือ ต้องจ เรื่ บ อง แล้ว ขอ ครั ง บ ชีวิตคนที่ติดคุ เข้าก ใจครับ ขอบคุ อั ณ น มา นี้ กค ดิ รับ ฉันรับไม่ได้ไม่สุดแล้วแม่ของดิฉันก็รับไม่ได้เรื่องนี้ไม่สุดแม่ของดิฉันสาบานว่าจะไม่เลือกพักอีกเพราะว่าปล่อยให้เยาวชนติดคุก พี่ตู่เราลากันไหม ครับ โอเคนะเอาฮะไปดูโพลใช่ไหมไปโหวตใช่ไหมไปดูโหวตกันหน่อยนะครับ ดูโหวตนะฮะ ดูโหวตนะครับ นี่คุณคิดว่าควรมีการเลือกตั้งใหม่หรือไม่ ควร 76%ไม่ควร 20%นะครับ ไม่แน่ใจอยู่ที่ 4%นะครับวนคนโหวตก็มาเกือบ 20,000 โหวตนะฮะ ขอบคุณมากๆเลย 19,000 กว่าโหวตนะครับ ไหนคุณบีไลท์โลโก้ใครนะ คุณบีไลท์โลโก้อ๋อ ขอบคุณมากครับ ส่งแพ็กเกจเหรอ ซื้อแพ็กเกจ สมาชิกแบบแพ็กเกจ อ๋อเหรอฮะ ซื้อสมาชิกให้คนอื่นได้เป็นสมาชิกกับเทโรของเรา อ๋อเหรอฮะ ขอบคุณมากๆเลยครับคุณบีไลท์โลโก้50 ท่านเลยเหรอฮะ ครั้งที่แล้วเขาก็ซื้อ 70 ใช่ไหมคนเดียวกันใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากเลยคุณบีไลท์โลโก้ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ อ๋อ ใครที่เป็นเมมเบอร์จะมีอะไรนะ มีสัญลักษณ์กากบาทอยู่ สัญลักษณ์กากบาทอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เวลาคอมเมนต์ขึ้นมาขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคุณกตาครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆค่ะ ทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ